สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยด้วยกันครับโดยจะเสนอธรรมเทศนาเรื่องแนวทางการปฏิบัติให้เข้ากับจริตของตัวเองเรามาฟังพระอาจารย์สมภพท่านเทศสอนด้วยกันครับอาตมารู้สึกเสียดาย เสียดายเวลาที่ท่านทั้งหลายมีน้อยมีไม่พอเพราะท่านทั้งหลายมีธุระมากมีการงานมากจะต้องกลับไปสู่บ้านสู่ช่องโอกาสที่ยังเหลืออยู่ก็อยากจะให้ท่านได้มีโอกาสได้ฝึกได้ฝนได้อบรมตนเองให้มากๆไม่อยากจะให้มันเสียเวลากับสิ่งอื่นกับอย่างอื่นเวลาที่ท่านจะได้อยู่กับตัวเองเฝ้าดูจิตดูใจตนเองนั้นน้อยนัก 6-7 วันสิ่งที่เราสวดไปเมื่อกี้นี้เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจวิถีชีวิตชั่วระยะ7 วันเราไม่มีกิจธุระอะไรกิจน้อยการงานน้อยมีกิจอันเดียวการงานอันเดียวคือการงานที่เรียกว่ากรรมฐานกิจอันเดียวคือกิจที่จะต้องศึกษาประพฤติปฏิบัติให้รู้จักชีวิตของเราในการปฏิบัติธรรมนี่ที่นี่เราก็เลยต้องกระทำให้มันถูกมันต้องลงมาคือเป็นอยู่อย่างง่ายสุภโรเรียงง่ายๆมีอาหารน้อยไม่เป็นผู้เห็นแก่ปากแก่ท้องให้มันครบวงจรตามนี้แล้วก็อยู่ในสภาพเสนาสนะอันสงัดอยู่ในป่าดังที่เราอยู่อาตมาไม่เหนื่อยเปล่าเลยตลอดเวลาที่ ได้บุกเบิกได้สร้างสรรค์ใฝ่ฝันถึงสภาพเช่นนี้ตั้งแต่เริ่มเป็นหนุ่มเป็นฮิปปี้มีความปรารถนาอยากจะมีสภาพป่าอย่างนี้เป็นที่เอื้ออำนวยแก่ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายเพื่อให้เป็นแหล่งสั่งสมเพิ่มพูนพลังแห่งศีลแห่งธรรมแต่ละท่านจะได้นำไปพัฒนาชีวิตจิตใจความคิดความใฝ่ฝันของอาตมาเกือบ20 ปีตั้งแต่เป็นคฤหัสถ์จนมาถึงการบวชตั้งใจที่สุดที่จะมีป่าอย่างนี้มีสถานที่อย่างนี้ตั้งใจที่สุดเตรียมจะให้มันมีอย่างนี้จนถึงฝันเอาไว้ฝันทั้งที่ตื่นจนไปถึงฝันหลับฝันเห็นสภาพป่าที่ร่มรื่นมีวิหกนกกาให้ความคุ้นเคยกับผู้คนเป็นอารามป่าที่สงบและก็เกลื่อนกล่นไปด้วยผู้ใฝ่ธรรมมีอินทรีย์อันสงบระงับนุ่งขาวห่มขาวเพียรเพ่งศึกษาจิตใจของตนเองตลอดทั้งสมณะพระสงฆ์พระหนุ่มเนนน้อยหลวงพ่อหลวงตาคุณย่าคุณยายได้ใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อเป็นการศึกษาธรรมค่อยๆปรากฏเป็นภาพกันมาตั้งแต่เริ่มย้อนหลังจากนี้ไป5 ปีจนมาถึงปีนี้ความใฝ่ฝันนั้นก็เป็นความจริงขึ้นมาแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบคือป่าดงข้างนอกแล้วก็แหล่งน้ำก็มีรูปมีร่างขึ้นมาแล้วนี่แหละท่านทั้งหลายความพยายามความภาคเพียรที่ตั้งใจเอาไว้จากคนหนุ่มฮิปปี้คนเดียวนะพยายามคิดบ้าๆบอๆซึ่งไม่มีผู้ใดคิดอย่างอาตมาก็คิดไปอย่างนั้นว่ามันคงจะตายเปล่าๆคงจะเป็นไปไม่ได้แต่ก็เอามันเป็นอาหารเรียกว่ามโนสัญเจตนาหารเป็นอาหารแห่งจิตแห่งใจไปทำงานอยู่ต่างประเทศก็มาคิดแต่ในเรื่องอย่างนี้อดทนอยู่ในที่สุดมันก็ค่อยๆปรากฏขึ้นมาก็เลยไม่เสียแรงเปล่าไม่เหนื่อยเปล่าอาตมาจะเหนื่อยล้ากว่าท่านถ้าทางร่างกายแต่เราเวลาที่ท่านมาอยู่ตรงนี้ถ้าท่านผู้ใดนึกว่านั่งสมาธิเหนื่อยมาที่นี่ก็คอยเข้าใจว่าอาตมาเหนื่อยกว่านั้นตั้งแต่ตื่นมานะตี 1กว่าจนเดี๋ยวนี้แหละ
ท่านเชื่อหรือไม่ว่าอาตมาได้พักไหมได้นอนบ้างไหมครับเมื่อกี้ก็มีแขกมาหานอกจากท่านเจ้าคณะจังหวัดผ่านไปแล้วก็มีคณะของผู้แทนราษฎรมาหาต่อมาก็ท่านอาจารย์มหาสง่าจากอำเภออุทุมพรพิสัยซึ่งเป็นสหายแห่งธรรมร่วมกันท่านก็มาเยี่ยมแต่นี้ท่านก็ยังคงอยู่ทั้งนอกคงจะนั่งฟังอยู่ท่านผู้นี้จบพุทธศาสตร์บัณฑิตปริญญาทางพุทธศาสนาจบมหาปรริญญา4 ประโยคพุทธศาสตร์บัณฑิตแล้วก็เลิกเรียนเป็นผู้ที่มีรูปร่างสง่างามมากอาตมายังรู้สึกเป็นห่วงท่านและได้พบกันขี้เละๆอย่างผมนี่ยังไม่น่าเป็นห่วงก็ยังพูดกันท่านก็ประคับประคองตนเองมาจนเดี๋ยวนี้ก็ยังทำงานอยู่ที่อำเภออุทุมพรพิสัยอบรมลูกหลานสร้างโรงเรียนทั้งโรงเรียนประถมแล้วก็สอนบาลีด้วย อันนี้เล่าให้ท่านฟังตลอดเวลาที่อาตมายังมีเพื่อนมีฝูงรับแขกอยู่ท่านก็มีโอกาสได้ศึกษาตนเองนั่งดูจิตดูใจตนเองมาเรื่อยเมื่อวานเราได้พูดกันหลายเรื่องแต่อาตมาอยากจะพูดเฉพาะเรื่องเวทนานุปัสสนาวันนี้ฝากท่านผู้ที่ปีกล้าขาแข็งมาบ้างแล้วพอที่จะฟังรู้ดูออกแต่ก่อนที่จะก้าวมาสู่การรู้จักเวทนาเนี่ย ซึ่งเป็นหนึ่งในสติปัฏฐานก็ทบทวนว่าทั้ง4 อันนี้สามารถเหมาะแก่คนหนึ่งอาจจะไม่เหมาะแก่คนหนึ่งทั้งการรู้ดูกายอาจจะเหมาะกับคนหนึ่งคือคนที่มีตัณหากล้าแต่มีปัญญาไม่คมก็เอากายมาดูมันหยาบมันเห็นได้ง่ายกว่าดูกายจนไม่มีโอกาสให้กิเลสตัณหาแทรกเข้ามาในจิตในใจให้จิตใจเห็นสภาพธรรมชาติของกายไปเรื่อยๆก็จะถอนต่อมาการดูเวทนานี่มันละเอียดกว่ากายผู้ที่มีตัณหากล้ากามราคะกล้าในขณะเดียวกันก็มีปัญญาแหลมคมก็เหมาะที่จะมาพิจารณาดูเวทนาซึ่งมีอยู่ตลอดในชีวิตประจำวันของเราดูเวทนาในเวทนามันมี2 ชั้นนะเวทนาอันหนึ่งแล้วก็มีความรู้สึกซ่อนเข้าไปในความรู้สึกอย่างไรเนี่ยมันก็ละเอียดหน่อยเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญญากล้าแต่มีตัณหาหนักอีกเหมือนกันนี่ก็จะละเอียดลงไปกว่ากายก็เป็นทางหนึ่งที่จะสกัดกั้นอวิชชาบรรเทาตัณหาและจะรู้เท่าทันความเป็นธรรมดาของมันต่อมาอีกดูจิตนี่ละเอียดเข้าไปอีกซึ่งมันก็ทำงานของมันอยู่ทุกขณะละเอียดผู้ที่ไม่มีตัณหากล้ามากนักแต่เป็นหนักทางทิฏฐิทางมานะถือเนื้อถือตัวจัดเหมาะที่จะอ่านดูจิตดูใจแต่ปัญญาไม่คมกล้าปัญญาอ่อนทิฏฐิจัดมานะหนักอันนี้มีปัญญาไม่คมแต่หนักครั้งนี้ก็เหมาะที่จะอ่านจิตอ่านใจไปเรื่อยๆเพื่อสกัดกั้นอวิชชาบรรเทาตัณหารู้เข้าไปถึงความเป็นธรรมดาของจิตต่อมาอีกคนที่มีทิฏฐิกล้ามานะจัดแต่ก็มีปัญญาแหลมคมอันนี้เหมาะที่จะเจริญธรรมานุปัสสนาเห็นสภาวะทั้งหลายทั้งกายทั้งจิตทั้งอายตนะภายนอกภายในที่มันกระทบกันอยู่อันนี้ละเอียดกว่าเพื่อนแต่ก็เหมาะแก่คนที่มีปัญญากล้าทิฏฐิมานะไม่มากแต่มีตัณหาทางกามอารมณ์ทางอะไรนี่น้อยไม่ค่อยรุนแรงคนเรานี่มีลักษณะไม่เหมือนกันนะบางคนเขามีโชคดีคือสั่งสมอบรมมา
เกิดมาแล้วเป็นคนใจเย็นผิดมนุษย์ธรรมดาผิดมนุษย์ธรรมดาฝนตกก็ไม่วิ่งคนอื่นด่าเพื่อนฟังแล้วโกรธแทนแกยังเฉยใจเย็นไม่ได้บวชดอกเป็นโยมเนี่ยใจเย็นกว่าพระตั้งเยอะธรรมชาติจิตใจคนไม่เหมือนกันบางคนไม่ได้บวชภูมิธรรมสูงกว่าพระที่บวชมาเป็น20 พรรษา30 พรรษาทั้งที่ไม่ได้ปฏิบัติสมาธิภาวนาอะไรธรรมชาติจิตชนิดนั้นได้สั่งสมภูมิธรรมมาหลายภพหลายชาติเรียกว่าภูมิธรรมเข้าขั้นโดยยังไม่ต้องปฏิบัติเลยการปฏิบัติไม่เข้าขั้นแต่ภูมิธรรมมันเข้าถึงทีนี้สภาพกิเลสตัณหาก็มีน้อยโดยธรรมชาติซึ่งมันได้ถูกกันตัวของมันพัฒนาตัวของมันมาหลายภพหลายชาติอย่างนี้อาจจะไม่ได้หนังสือเลยสักตัวหนึ่งเป็นคนบ้านนอกบ้านนาบางคนโกรธยากที่สุดบางคนโลภน้อยที่สุดไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลยอย่าไปดูถูกคนเรานะที่บ้านอาตมามีคนหนึ่งแกตายไปแล้วอาตมาเฝ้าสังเกตเรียกว่าลุงเตี้ยวแกไม่รู้หรอกรัฐบาลนายกรัฐมนตรีชื่อว่าอะไรน้ำมันลิตรละเท่าไหร่แกไม่รู้แต่เวลามีงานมีการส่วนรวมเขาทำอะไรแกก็ทำถ้าใครถามแกจะยิ้มออกมาแล้วแกจะพูดและไม่ค่อยจะเคยเห็นแกโกรธแกอะไรแกไปเวลามีงานมีการสังคมส่วนรวมเขาจะเรียกว่าออกแรงแกก็ไปออกด้วยเวลาแกเดินไปท่าน้ำแกต้องการจะอาบน้ำแกก็แก้ผ้าลงไปอาบเลย คนอื่นจะทำอย่างแกไม่ได้แก้ผ้าลงไปอาบบางทีคนอื่นก็ว่านั่นลุงอะไรของแกของมึงไม่มีหรือไงมันก็เหมือนกันนั่นแหละใช่คนอย่างนั้นก็มีกันอย่างนั้นก็มีทีนี้แกสูบบุหรี่เวลาเงินแกไม่มีแกก็ไม่ได้สูบถามว่าลุงวันนี้ไม่สูบบุหรี่หรือแกก็ยิ้มไม่ได้สูบว่าทำไมไม่มีเงินก็ไม่มีจะซื้ออยากสูบไหมอยากก็ช่างหัวมันแล้วมันไม่มีเฉยเห็นไม่เห็นแกทุกข์แกร้อนกับใครเลยไม่เห็นแกวอรี่กลุ่มบอกกลุ่มใจอะไรเลยบางทีคนอื่นเขาคุยกันเขาว่าให้โกรธให้แกเฉยให้แกตายไปแล้วคนอื่นอาจจะไม่รู้เลยว่าแกมีอะไรแกเป็นอะไรอาจจะเข้าใจว่าแกเป็นคนโง่คนหนึ่งแต่ความจริงแกเป็นคนไม่รู้จักทุกข์เลยมีความทุกข์น้อยที่สุดเป็นบุญของแกคนที่ฉลาดระดับด็อกเตอร์ผูกคอตายก็มีปืนยิงขมองตนเองตายก็มีท่านคงจะเคยได้ยินด็อกเตอร์ยิงตัวตายแต่คนโง่ๆตาสีตาสาแม้แต่จะโกรธปีละครั้งก็หาทั้งยากไม่เคยเข้าวัดเข้าวาเลยด้วยเป็นอย่างนั้นก็ไม่เคยเห็นแกร้องรำทำเพลงอะไรแต่ก็ไม่เห็นแกทุกข์แกไปหาฟางเดินไปตามทุ่งแกนึกขึ้นมาได้ว่าเอมินาสกาเรนาตังผู้ทางอภิปูชยะแกก็ว่าของแกไปเองร้องเพลงของแกตามภาษาคนอย่างนั้นก็มีในโลกนะสังเกตดูมันมีบางคนเขาสั่งสมภูมิธรรมเขาเข้าขั้นเลยโดยไม่ต้องมีภูมิปฏิบัติอะไรเลยอย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นจริตนิสัยของคนที่สั่งสมวาสนามาไม่เหมือนกันแต่บางคนดูข้างนอกเหมือนลิงเหมือนข้างแต่ข้างในสะอาดจิตใจไม่ยึดมั่นถือมั่นเลยอย่างนี้ก็มีเพราะนั้นพวกเรานี้ก็มีไม่เหมือนกันเรามาฝึกเพื่อให้เข้าถึงความเจริญก้าวหน้าเรียกว่าก้าวหน้าทางสัมมาปฏิบัติให้ปัญญามันเข้าขั้นการปฏิบัติเข้าขั้นภูมิธรรมเข้าขั้นทำลายความทุกข์จากจิตใจเราก็มาเลือกหาอุบายที่สอดคล้องดังกล่าวแล้วขอให้เข้าใจว่าสติปัฏฐานทั้งสี่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเจริญไปพร้อมกันเพราะบทสรุปของสติปัฏฐานแต่ละอันกาเยกายานุปัสสีอัจฉัตถังวาพหิทังวาเห็นกายในกายภายในเห็นกายในกายภายนอกเห็นทั้งภายนอกทั้งภายในหลังจากนั้นก็อาตาปีสุปชาโนสติมาวิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสังมีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติถอนความพอใจไม่พอใจออกจากโลกเสียได้พ
พอถึงเวทนาก็ว่าอย่างเดียวกันพอถึงจิตก็ว่าอย่างเดียวกันพอถึงธรรมก็ว่าอย่างเดียวกันคือถอนวิเนยะถอนดึงออกไปโลเกจากโลกวิเนยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสังความพอใจเพ่งพอใจอย่างยิ่งหรือไม่พอใจเสียใจต่างๆออกจากโลกในโลกนี้ไม่มีอะไรให้พอใจให้เสียใจก็เลยเป็นจิตชนิดที่ว่างจากความพอใจและเสียใจว่างจากทุกข์นั่นเองว่างจากบวกว่างจากลบโดยอาศัยเห็นกายบ้างเห็นเวทนาชัดเจนบ้างเห็นจิตเห็นธรรมทีนี้เมื่อวานเราได้พูดกันแต่เรื่องกายวันนี้ก็ย้ำอีกทีหนึ่งฝากผู้ที่เหมาะในการดูกายมีนะเราดูลมหายใจกันมานี่6 วันบางท่านอาจจะเอนจอยฝรั่งเขาบอกว่าเริ่มจะเอนจอยเริ่มจะรู้จักจะสนุกกับมันอยู่แต่เวลาไม่พอเพราะฉะนั้นบางท่านอาจจะพอใจดูไปแล้วมันสงบระงับมันรู้สึกเบาๆสึกนิดเดียวถ้ามันระงับแล้วมันรู้สึกนิดเดียวชั่วโมง2 ชั่วโมงนิดเดียวอย่างนี้แต่บางท่านอาจจะยังหนักหน่วงดูลมหายใจไปเนี่ยทำไมมันนานๆก็ไม่เคยสงบหนักหน่วงร้อนอึดอัดแน่นข่มลงไปทับลงไปไม่ถูกจริตก็เปลี่ยนลักษณะเช่นนี้พระพุทธเจ้าท่านเป็นห่วงพวกเราเนี่ยหลายๆคนซึ่งครูบาอาจารย์ไม่สามารถจะรู้ทั่วถึงจริตของลูกศิษย์ลูกหานอกจากพระพุทธเจ้าเท่านั้นท่านสามารถรู้ได้ขนาดพระสารีบุตรนะพระสารีบุตรที่ว่ายอดเลยที่เฟิร์สที่สุดหนึ่งในตองอูในสมัยนั้นพระสารีบุตรนี่ไม่มีใครเกินนอกจากพระพุทธเจ้าและไม่มีใครเกินทางสติปัญญาท่านแสดงธรรมท่านสั่งสอนทั้งเทวดาและมนุษย์เนรลูกพระพุทธเจ้าลาหุนนั่นก็ยังให้พระสารีบุตรเป็นผู้อบรมพระสารีบุตรท่านมีสติปัญญามากแต่ดูภายนอกท่านเหมือนลิงนั่นนะเหมือนลิงไม่น่าเคารพเลื่อมใสวันหนึ่งท่านได้ลูกศิษย์ใหม่มาเอามาบวชด้วยความเลื่อมใสท่านก็สอนกรรมฐานให้อย่างดีทุกเช้าทุกเย็นลูกศิษย์ของท่านคนนั้นไม่ประมาทเลยสอนอย่างไรก็ทำถ้าไม่ประมาท8 เดือนไม่สามารถทำให้สงบไม่สามารถทำให้ประจักษ์แจ้งอริยสัจได้อ่อนใจเหมือนกันพระสารีบุตรท่านก็อ่อนใจท่านบอกสอนคนมามากแล้วไม่เคยเป็นอย่างนี้แล้วเขาก็ไม่อ่อนแอท้อแท้เขาขยันเขาทำตามทุกอย่างก็ไปกราบพระพุทธเจ้าผมหมดปัญญาลูกศิษย์ของผมเขาไม่เคยได้อ่อนแอไม่เคยเกียจค้านสอนอย่างไรก็ทำอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าเขาไม่เข้าใจเลยไม่บรรลุไม่ประจักษ์แจ้งอะไรเลยผมไม่รู้จะทำอย่างไรพระพุทธเจ้าท่านก็พิจารณาดูท่านเลยว่าสารีบุตรเธอทำให้ศิษย์ของเธอเหนื่อยเปล่าตั้ง8 เดือนเราจะทำให้ศิษย์ของเธอนี่ได้ชมอรหัตผลก่อนที่จะฉันภัตตาหารเช้าวันนี้ไปเธอไปบิณฑบาตพระสารีบุตรท่านไปบิณฑบาตพระพุทธเจ้าท่านสอนง่ายๆเอาดอกบัวมาดอกหนึ่งแล้วก็เสียบเข้ากองทรายให้ลูกศิษย์ของพระสารีบุตรนั่งดูดอกบัวนั่นนะดูดอกบัวเฉยๆอย่าว่าบริกรรมก็คือเตรียมจิตกับดอกบัวดูดอกบัวสีแดงๆเฉยๆโลหิตังดูไปเขาบอกว่าให้บริกรรมไอ้คำว่าบริกรรมก็แปลว่าเตรียมถ้าบริกรรมจิตก็เตรียมจิตเตรียมใจกับอารมณ์อันใดอันหนึ่งให้ผูกมัดติดกันให้เราดูไม่นานเลยพอเห็นดอกบัวนั้นมันรู้สึกว่าจิตใจมันสงบเพ่งอยู่ที่ดอกบัวเด่นจิตใจสงบลืมปวดแข้งปวดขารำงับลงปัสสัทธิลงจิตก็เป็นสุขโปร่งโล่งเบาสบายต่อมาก็เกิดสมาธิระดับฌานที่1 2 3 4ไปเลยแป๊บเดียวรวดไปเลยสักพักหนึ่งออกมาจากนั้นก็มาเพ่งดอกบัวดูดีๆดอกบัวก็เริ่มเหี่ยวสูบลง
ก็เห็นอนิจจังอนิจจสัญญาขึ้นมาเห็นความเกิดความดับความเสื่อมอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าถึงไตรลักษณะประจักษ์แจ้งบรรลุเป็นพระอรหันต์เมื่อพระสารีบุตรกลับมาพระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเลือกได้เพราะบุคคลนี้เขาเคยมาหลายภพหลายชาติเป็นลูกนายช่างทองเคยตีทองคำเครื่องประดับทำเป็นดอกไม้ทำเป็นรูปประพันธ์มันฝังจิตใจของเราเนี่ยหลายภพหลายชาติที่มันเก็บนิสัยเอาไว้ที่เรียกว่าอนุสัยก็ดีที่เรียกว่าวาสนาก็ดีสังเกตดูพวกเราเองนี่ก็ได้พวกเรานี่อยู่ดีๆดิไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งไปถึงที่ตรงนั้นน่าอยู่ขึ้นมาทั้งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยมาแต่ทำไมมันน่าอยู่บ้านตรงนี้เมืองตรงนี้อย่างนี้แต่คนหนึ่งก็บอกไม่น่าอยู่เลยสักหน่อยไม่รู้จะน่าอยู่ตรงไหนบางทีเรามาพบกันเนี่ยมาจากคนละจังหวัดคนละอำเภอคนละประเทศเลยก็ได้เห็นหน้ากันแล้วเกิดเหมือนคุ้นเคยกันมาเป็น10 ปีเป็น100 ปีเกิดรักเกิดพอใจกันไม่ได้พูดมองเห็นแต่หน้าก็คุ้นในใจลึกๆมันเป็นเพราะอะไรนั่นแหละจิตใต้สำนึกsubconscious mindมันเก็บเอาไว้หลายชาติพระพุทธเจ้าของเราว่าปุพเพนะนิวาเสนะปัจจุปันนะหิเตนะวาเอวันตังชัยเตเปมังคนจะรักกันหรือจะพอใจในสถานที่ใดก็เพราะเคยอยู่ด้วยกันเคยอยู่ที่นั่นเคยใกล้ชิดกันมาย้อนจากชาตินี้ไป10 ชาติเนี่ยเห็นกันปั๊บจะเกิดความรักความพอใจกันไม่ว่าชายหรือหญิงถ้าอยู่ใกล้ชาติที่ใกล้ๆก็ยิ่งพอใจกันเพียงแต่เห็นมันเป็นอย่างนั้นอาตมาไปประเทศรัสเซียนั่งเครื่องบินสายแอโรฟอสแอร์ไลน์ช่วงนั้นเป็นหนุ่มๆพอขึ้นเครื่องบินเป้าเขาก็ติดเคียวค้อนกับเคียวดาวกับค้อนเคียวใส่ให้ทุกคนวันนั้นคนเต็มเครื่องบินพวกฝรั่งเต็มไปหมดชาวยุโรปทั้งอิตาลีเยอรมันทั้งสวิตทั้งไหนแต่ไหนเยอะเลยยุโรปทางโน้นปรากฏว่าเรานั่งไกลห่างกันอยู่แถวเดียวก็มีคนขั้นอยู่4-5 คนมีฝรั่งคนหนึ่งอยู่เยอรมันเขาก็นั่งมีคนขั้นอยู่ตั้ง5 คนอยู่คนละมุมเพียงแต่มองดูกันเท่านั้นแหละเกิดพอใจกันยื่นคอยาวๆมาคุยกันข้ามคนอื่นมาอีก5 คนโอ้ my friend hello where you go now ไปไหนเพื่อนเดี๋ยวนี้จะไปไหนเนี่ยเราก็รู้สึกอย่างนั้นเขาก็รู้สึกอย่างนั้นคุยไปคุยมากันนึกคนอื่นเขาจะรำคาญนะเพราะว่าเราคุยข้ามหน้าไปเลยในที่สุดฝรั่งนั่นเขาไปซื้ออะไรมาเนื้อกินเขาก็ฝากมาข้ามมาถึง5 คนฝากไปให้เพื่อนฉัน1 คนนู้นเขาว่าอยู่ไหนเพื่อนอยู่ประเทศไทยแล้วเพื่อนเราอยู่ไหนอยู่เยอรมันเขาฝากโน่นฝากนี่มาให้เรากินแล้วเราก็ไม่ค่อยจะมีเงินจะฝากอะไรให้เขากินลูกเดียวอยากจะฝากเพื่อนแต่มันไม่มีพอเครื่องบินไปจอดที่ประเทศที่สายการบินเราได้แอร์ที่ระเบิดประเทศอะไรเริ่มเสร็จแล้วประเทศเล็กออสเตรียที่กรุงเวียนนาเขาอยู่ใกล้ประตูก่อนเขาก็ออกไปก่อนออกไปรู้สึกมันหนาวมากมันหนาวเป็นน้ำแข็งเขาโดดเย็งกลับขึ้นมาเลยเขาบอกเพื่อนหนาวมากๆนะมีเสื้อผ้าเท่าไหร่เอามาใส่ให้หมดเขาว่าเนี่ยหนาวมากๆเขาว่าเนี่ยต้องเชื่อเขาเสื้อผ้ามี7-8 ตัวแล้วดมมาใส่เดินออกไปทีนี้พอขึ้นมาใหม่เขาเองเนี่ยขอเปลี่ยนที่นั่งกับฝรั่งชาติสวิตอยู่ใกล้ๆเปลี่ยนขอมานั่งใกล้คุยกันเดียวเลยจนสุดสายเดี๋ยวมันเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่นานอันนี้คือเราอาจจะเคยอยู่ด้วยกันมาก่อนคนเรานี่เหมือนกันไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายเห็นกันแล้วก็รู้สึกชอบกันพอใจกันพวกเราทั้งหลายนี่ก็เหมือนกันเนี่ยอยู่ใกล้ๆที่มาเนี่ยเราคงเคยได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันมาเพราะเหตุนั้นลูกศิษย์พระสารีบุตรเขาเคยเป็นช่างทองมาถึง500 ชาติพอมานี่มาให้เขาเจริญสมาธิอย่างไรเขาก็เอาอยู่เขาก็ตั้งใจเหมือนกันแต่มันก็ไม่น้อมไปให้ไม่สามารถทำให้จิตสงบพอเอาดอกบัวมาเสียบปั๊บเขานั่งดู
ที่เคยสั่งสมไว้ในจริตในจิตในใจตั้งนานปรากฏว่ามันพอใจที่จะดูเพียงภาพดอกบัวนี่จิตก็สงบลงเองนายเบนตันเกรฟฟินชาวอเมริกาแคลิฟอร์เนียอายุ11 ปีไปกับพ่อในวันคริสต์มาสจากแคลิฟอร์เนียไปนู่นไปที่เม็กซิโกชายแดนที่มันติดกันเขาก็มีตลาดขายของฝากเขาเรียกว่าของขวัญซูวิเนียร์กิฟต์ตามธรรมดาธรรมเนียมฝรั่งในวันเช่นนั้นเขาจะซื้อของขวัญให้ลูกเขาจะพาลูกพาครอบครัวไปเที่ยววันเกิดของพระเยซูเขาเรียกว่าMerry Christmas and Happy New Year ไปถึงที่นั่นถึงชายแดนประเทศเม็กซิโกเขามีของขวัญขายของฝากพ่อก็บอกลูกๆที่นั่งรถตู้รถแวนไปด้วยกันว่าลูกทุกคนใครอยากได้อะไรของขวัญพ่อจะซื้อได้เห็นตุ๊กตานั้นน่ะคือพระพุทธรูปเพราะฝรั่งเขาไม่ได้นับถือศาสนาพุทธแต่เขาไปแบกขายเป็นของขวัญของเล่นของเด็กนายเบนตันในพอเบงก็รีบไปเลยไปจับมากอดพ่อหนูอยากได้ตุ๊กตาอันนี้พ่อซื้ออันนี้ให้หนูเถิดหนูไม่ต้องไกลเลยเกินพ่อบอกอย่าเลยลูกวางเถอะนั่นมันซาตานนะซาตานอิมเมจก็บอกว่ารูปภาพของซาตานก็คือพยามารในศาสนาคริสต์วันนี้มานิมนต์อาตมามิตรสังใหญ่ที่ท่าแร่นิมนต์ไปแสดงธรรมวันที่13รู้จักเลยนะว่าอาตมาต้องไปแสดงธรรมในมิตรสังวัดใหญ่ของศาสนาคริสต์หลายวัดอุดรสกลนครแต่นี่ขอนแก่นโคราชเมื่อเดือนก่อนนิมนต์ไปที่สภาคาทอลิกเพราะงานมันหนักทั้งพุทธทั้งคริสต์เลยเนี่ยที่นี่พ่อห้ามให้เปลี่ยนอยากได้อะไรราคาแพงๆนี่ตุ๊กตาภาพซาตานอย่าเอาเลยลูกแกไม่เอาเหงาเลยถ้าไม่ได้ตุ๊กตานี้ลูกไม่เอาหรอกไปเที่ยวเม็กซิโกทั้งคืนและกลับมาวันใหม่ก็มาจอดที่ด่านชายแดนเขามีที่ขายของฟรีแทร็กไม่เก็บภาษีเป็นของฝากเป็นของติดต่อชายแดนเขาไม่เก็บภาษีถือว่าเป็นของขวัญเลือกซื้อได้พ่อก็ถามอีกว่าลูกเธอไม่เอาอะไรจริงๆหรือเบนตันเอาแต่อยากได้ตุ๊กตาอย่างอื่นไม่เอาถ้าไม่ได้ตุ๊กตาหนูไม่เอาอะไรเลยของขวัญอะไรลูกก็ไม่เอาพ่อซื้อให้ไม่ได้หรือราคาถูกๆพ่อห้ามอย่างไรก็ไม่ฟังไม่เอาอย่างอื่นก็ไม่เอาราคาแพงกว่านี้เป็น10เป็น100เท่าก็ไม่เอาแม่ก็สงสารลูกต้องมาขึ้นบนรถนั่งเหงาแล้วก็ร้องไห้ลูกสาวลูกชายคนอื่นซื้อแต่ของแพงๆแต่คนนี้อยากจะได้ของถูกๆพ่อแม่ไม่ยอมซื้อเพราะพ่อแม่เขารู้ว่านั่นคือรูปพระพุทธรูปนายเบนตันแกก็ร้องไห้อยู่บนรถไม่เอาอะไรก็ไม่เอาแม่ก็สงสารลูกก็บอกพ่อว่าซื้อให้ลูกเถอะซื้อตุ๊กตาให้ลูกเสียราคาก็ถูกๆมันจะไปเล่นไปหัวอะไรก็ช่างมันพ่อแม่นี่กลัวลูกจะเข้าใจวันนี้คือรูปอะไรสุดท้ายก็ซื้อให้นายเบนตันแกดีใจแกกอดใส่อกมาตลอดเลยใส่หัวใจจนถึงบ้านขึ้นไปที่ห้องนอนฝรั่งเขาเลี้ยงลูกเขามีห้องนอนคนโน้นคนนี้ฝรั่งเขาเลี้ยงลูกไม่เหมือนบ้านเราหรอกนะไม่ค่อยเอาใจตอนเด็กๆร้องไห้เอาขังไว้เหมือนในคอกถึงเวลากินข้าวมันยังไม่ถึงเวลากินมันร้องไห้ก็ร้องไห้อยู่ตรงนั้นสมัยก่อนอยู่ด้วยกันห้องแถวอาตมาว่าเป็นหยังจะบ่ออยเอาลูกในฝรั่งอย่าไกลลูกฝรั่งร้องไห้ไปบอกทำไมไม่ปลอบไม่โยนเอาลูกแล้วคอนโซลบ้างสิหนวกหูฝรั่งมันบอกว่ามันออกกำลังกายลูกร้องไห้มันออกกำลังกายยังไม่ถึงเวลากินอย่าให้มันกินพวกเราว่าจะให้นมยัดปากเขาโหลดทั้งซิกทั้งหอนโยมก็ได้ใจปานยังเลยเว้ยอันบอกว่ามันร้องไห้ออกกำลังกายบ้านี่ก็คือแกได้เอาได้ใส่ได้เด้อที่นี่แกไปถึงบ้านแกก็เข้าห้องเอาพระพุทธรูปตุ๊กตาเนี่ยไปวางเอาเพชรนินจินดาของมีค่าที่พ่อแม่มอบให้เอามาเป็นบริวารพระพุทธรูปตั้งข้างๆเอาไฟมาจุดนอนเขาเคลียอยู่อย่างนั้นน่ะมองอยู่อย่างนั้นไม่คุยกับใครชอบใจมีความสุขเมื่อได้เห็นตุ๊กตาชนิดนี้ไปโรงเรียน
กลับมาต้องรีบเข้าห้องไปนอนเล่นรูปคำตุ๊กตานั่นนะคือพระพุทธรูปถามพ่อถามแม่ว่านี่คือรูปอะไรพ่อแม่ก็บอกซาตานทุบทิ้งเถอะไปซื้อใหม่เอาของดีๆโลกไม่เอานายเวนตันนี่เป็นอย่างนั้นมาตลอดจนโตจนไปโรงเรียนมัธยมสุดท้ายไปอ่านดิกชันนารีในมัธยมไปพบรูปพระพุทธรูปอย่างเดียวที่หัวนอนเขาบอกว่าบุตดาอิมเมจคือรูปของพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาผู้โด่งดังมากในเอเชียในประเทศอินเดียเหมือนกับเป็นแสงสว่างที่ส่องสว่างไสวในทวีปเอเชียทั้งหมดเมื่อ 2,000 กว่าปีมาเขาบอก The Light of Asian เหมือนแสงสว่างประจำจิตใจของชาวเอเชียเพียงแต่เขารู้เท่านั้นแหละยืนสงบแข็งทั้งตัวน้ำตาไหลจิตเป็นฌานขนลุกอย่างนั้นนิ่งเสร็จแล้วก็บอกว่าเรามีศาสนาแล้วเราจะถือศาสนานี้ตอนเด็กๆเขารักเฉยๆแต่เขายังไม่รู้ว่าอะไรแต่พอเขาไปเรียนโรงเรียนมัธยมsecondary schoolแล้วเขาไปเห็นในหนังสือเรียนของเขารู้ว่าเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละเขาตัวแข็งยืนนิ่งน้ำตาไหลขนลุกอยู่อย่างนั้นแล้วก็บอกตนเองว่าเรามีศาสนาแล้วเราจะถือศาสนานี้สุดท้ายเรียนไม่จบไปหาบวชนี่บวชอยู่เลยเฮ้ยแพร่อยู่ในอเมริกานู่นนี่คือแต่ชาติก่อนๆนั่นนะเขาคงจะเคยได้บวชดีไม่ดีคงจะได้พบพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งหรืออาจจะพบภาษาวกของพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติธรรมได้ฟังธรรมได้เห็นภาพอันนี้เสร็จแล้วจิตชนิดนี้แหละมันก็ตามไปมันจะเป็นเยื่อใหญ่อย่างพอเขาไปเกิดที่นู่นเขาไปพบภาพอันนี้ความเก่าความหลังที่ฝังในจิตก็ผุดขึ้นมาเหมือนเคยพบเคยเห็นพวกเรานี่อย่าดูถูกตนเองนะเรามีบุญนะที่เราได้มาอย่างนี้เราจะต้องมีบุญเก่าไว้พอแล้วมาต่อเอาบุญใหม่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านรู้ว่าใครมาอย่างไรท่านก็สอนลูกศิษย์พระสารีบุตรเดียวเป็นพระอรหันต์แต่พวกเราที่นี่มันเยอะมันไม่รู้ท่านก็เลยสอนเป็นระบบไว้ให้เผื่อคนนี้ไม่ถูกอันนี้ก็จะมีอันนี้ท่านเรียกว่าปุณณะจะปรังภิกขเวยังมีอีกปุณณะจะปรังยังมีอีกปุณณะจะปรังยังมีอีกอย่างสมมติว่าเราดูลมหายใจไม่สงบหนักหน่วงร้อนอึดอัดแต่ทำได้อยู่แต่ไม่พบความโปร่งความเบาความสงบนั้นยังไม่ถูกก็ลองเปลี่ยนดูอิริยาบถดูเฉยๆนั่งปั๊บปล่อยเลยลมก็ไม่ดูสร้างความรู้สึกทั่วทั้งตัวว่าคนนี้มันนั่งอยู่สร้างความรู้สึกว่าเนี่ยเห็นตนเองนั่งอยู่ข้างหน้าข้างหลังบางทีจะสงบเหมือนกับโยนก้อนดินก้อนหินลงไปในน้ำค่อยๆจมลงมันจะเบาจะโปร่งลมหายใจก็รู้อยู่แต่ไม่ดูก็เห็นต่อมาก็จะเห็นความคิดได้ชัดขึ้นพอสงบลงความคิดโผล่มาก็เห็นได้ชัดเจนดูนานๆเข้าเดียวจะรู้สึกว่ามันผ่านไปชั่วโมง2 ชั่วโมงเพราะนั้นจิตมันโปร่งกายมันเบาจิตมันก็เบานี่บางคนอาจจะถูกหรือบางคนอาจจะถูกในการเคลื่อนการไหวแต่บางคนไปเคลื่อนไปไหวไม่ถูกบีบรู้สึกจะบีบจะคั้นมีอัตตาตัวตนขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เปลี่ยนเรียกว่าพยายามเลือกสรรหาอุบายที่สอดคล้องกับจริตนิสัยเพราะฉะนั้นเราก็มาดูธาตุเพราะฉะนั้นเราก็มาดูปฏิกูลในร่างกายเหมือนไถ่2 ปากดังกล่าวแล้วสุดท้ายไม่มีทางเลือกจริงๆเราก็ไปหาดูภาพเอาสุภาพโรงพยาบาลเขาถ่ายมาทุกวันนี้มันไม่มีแบบประเทศอินเดียถ้าอยู่ประเทศอินเดียเราสามารถไปดูของจริงในป่าช้าอินเดียเขามีป่าช้า2 ชนิดป่าช้าสำหรับเผาแต่ป่าช้าชนิดที่ทิ้งเฉยๆกับป่าช้าที่ฝังป่าช้าที่ทิ้งไม่เฉยๆเขาเรียกป่าช้าผีดิบพวกยากพวกจนพวกอะไรต่างๆทิ้งไว้ไม่มีใครเก็บก็มีคนมาเก็บไปเดี๋ยวนี้ก็เห็นเดี๋ยวนี้พวกทิ้งศพเกลื่อนกลาดข้างถนนแล้วก็มีคนเก็บให้อีแรงอีกากินเป็นอันว่าเรายังสามารถเลือก
ในการดูกายนอกจากดูลมหายใจมันไม่ถนัดก็มาดูอิริยาบถดูการนั่งเฉยๆยืนเฉยๆเดินเฉยๆนอนก็ดูแต่มันนอนเฉยๆหรือมิฉะนั้นก็ค่อยเปลี่ยนมาดูการโยกการเคลื่อนการไหวลืมตาหมุนซ้ายแลขวาค่อยๆอย่างมีสัมปชัญญะอย่างนี้ดังที่กล่าวมาก็เป็นอันว่าเราอาจจะเหมาะกับอันใดอันหนึ่งเราจะไม่ได้เถียงกันกับที่อื่นเขารู้ให้ทั่วเรียกว่าให้มันครบรอบครอบคลุมเราไม่ต้องเถียงกับใครมันถูกกับเขาแล้วอย่างนั้นก็ดีอย่างนี้มันถูกกับเราแล้วก็ดีเหมือนกับเรากินข้าวคนหนึ่งกินข้าวเหนียวมันปั้นจิ้มจะไปว่าเขาบดีจังใดแต่พันนี่โว้ยเป็นยังจะบอกเอาช้อนตักกินถ้าไปช้อนตักกินเป็นเรื่องยุ่งอีกมันกินข้าวเหนียวทีนี้คนหนึ่งกินข้าวเจ้าว่าเอาช้อนตักกินจะไปว่าทำไมเป็นยังจะบอกปั้นกินข้าวเจ้ามันบ่เถิกแต่คนหนึ่งกินตะเกียบพี่น้องชาวจีนตะเกียบขีบห่อเจี้ยเขามันก็คือกันบัดมันอิ่มเอาตะเกียบขีบกินอิ่มแล้วเหมือนกันหายหิวปั้นกินจ้ำกินจิ้มกินอิ่มแล้วคือกันเวลาอิ่มในการกินข้าวเหนียวอิ่มในการกินข้าวเจ้าอิ่มในการกินเส้นก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวอิ่มด้วยการปั้นกินอิ่มด้วยการเอาช้อนตักกินอิ่มด้วยการเอาไม้ตะเกียบคีบคือกันเวลาอิ่มแล้วหายหิวเพราะฉะนั้นเรากลับไปอย่าไปหาเถียงทะเลาะกันนะเดี๋ยวนี้มันจะถึงยุคที่จะสับสนกันพอสมควรเพราะเป็นยุคโฆษณาสยังคาเหวะโคสิเตสำนักต่างๆจะโฆษณารูปแบบใหม่ๆขึ้นมาแล้วจะสับสนไปจากที่นี่แล้วก็เลิกเถียงกับที่อื่นให้เข้าใจอย่างนี้ทีนี้ขอเลยเถิดขึ้นมาถึงเวทนานี้เราอย่าเข้าใจแต่เจ็บแต่ปวดนะเมื่อกี้เราดูกายมีถึง6 วิธีปุณะจะพลัง6 วิธีตั้งแต่ดูลมหายใจดูอิริยาบถดูสัมปชัญญะการเคลื่อนไหวดูปฏิกูลมนสิการแล้วก็ดูจตุธาตุวัฏฐานดูซากดูศพ9 ชนิด 9ขนาดก็ครบ6แล้วแต่มันเหมาะที่นี่ดูเวทนา3ไม่ถึง3เนี่ยดูสุขก็ดูได้ดูทุกข์ก็ดูได้เฉยๆก็มีทีนี้คนเราเนี่ยมันอยู่ไหนไม่สุขมันก็ต้องทุกข์ไม่ทุกข์ไม่สุขมันก็อยู่ตรงกลางๆเฉยๆยังรอเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกให้เราสุขันเจเวทนังเวทยมีติปชานติเสวยเวทนาอันเป็นสุขก็ทราบชัดว่าเวทนานี้เป็นสุขสาอนิจจาติอนัชโชชิตาติอนัพินันทิตาติเวทนาติปชานติเวทนานี้ไม่น่าเพลิดเพลินไม่น่ายินดีไม่เที่ยงทราบชัดตามนั้นสุขก็เหมือนกันทุกข์ก็เหมือนกันเฉยๆก็เหมือนกันให้ดูอย่างไรถ้าดูในลมหายใจมีนะบางคนไม่ฉลาดดูอยากจะให้มันแต่สงบดูลมหายใจทำไมไม่สงบจับลมติดแล้วก็ไม่สงบมันอย่างไรมันเกิดเวทนาอันหนึ่งคือมันเป็นทุกข์หายใจเข้าอึดอัดหนักแน่นในหน้าอกหนักหน่วงในหัวเป็นอึดอัดบีบคั้นถ้าอย่างนี้เราไม่ต้องการความสงบแล้วก็รีบดูเข้าไปในความทุกข์ในอาการทุกข์อันนั้นเรียกว่าทุกขเวทนาถ้าดูอย่างนี้ง่ายขึ้นอีกหมายความว่าถ้าผู้นั้นมีตัณหามากแต่ก็มีปัญญากล้าดูทุกๆเนี่ยจะเห็นธรรมะเห็นอริยสัจได้เร็วเวลามันทุกข์อย่างนี้ดูมันไปมันจะเห็นมากขึ้นหายใจเข้าก็บีบคั้นเหมือนใจจะขาดหายใจออกก็อึดอัดหนักแน่นร้อนทีนี้เราไม่สนใจมันจะสงบหรือไม่สงบมันจะสุขจะทุกข์ไม่สนใจแต่รู้จักว่านี่มันทุกข์รู้ไว้วันมันมีอาการทุกข์รู้ในอาการผู้รู้ว่ามีอาการทุกข์ย้อนคืนมาดูตัวผู้รู้ว่ารู้คือเวทนาในเวทนา
คือเวทนาอย่างเดียวมันรู้อยู่เวทนานอกๆเจ็บมันก็รู้ว่าเจ็บทุกข์มันก็รู้ว่าทุกข์นี่รู้เข้าไปในความรู้สึกว่าทุกข์เนี่ยมันมีซ้อนกันอยู่พระพุทธเจ้าว่าภิกษุทั้งหลายเปรียบปุถุชนผู้ไม่ได้เรียนรู้ปุถุชโนอสุตตวาปุถุชโนปุถุชนผู้ไม่ได้สดับไม่เข้าใจไม่ได้เรียนรู้จากพระอริยเจ้าเมื่อถูกเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งเธอย่อมยึดมั่นถือมั่นย่อมสยบย่อมเพลิดเพลินย่อมยินดีย่อมขัดเคืองเหมือนคนถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่หนึ่งและแถมอีกดอกที่สองเข้าไปอีกไม่ว่าเป็นทุกข์ธรรมดาไม่พอทุกข์ที่จิตเข้าไปยึดนั่นเองมันก็เลยสองชั้นหนักเข้าไปอีกแต่อริยบุคคลผู้ได้สดับสุตตวาอริยสาวโกอริยสาวกผู้ได้สดับได้เรียนรู้เหมือนถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่หนึ่งเวทนาเป็นสุขก็ตามเป็นทุกข์ก็ตามเหมือนถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่หนึ่งแล้วยิงซ้ำด้วยดอกที่สองไม่ถูกลูกเดียวแล้วก็ถอดออกลูกสองไม่ถูกเพราะนั้นจิตใจของเรานี่เวลามันเป็นทุกข์อย่าไปกระวนกระวายกับมันทุกข์นี่ต้องรู้มันให้ชัดๆจึงบอกว่าทุกขังอริยสัจจังปริยยังเห็นทุกข์ในลมหายใจหนักๆเข้าหายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์เข้าก็ทุกข์ออกก็ทุกข์ดูผู้รู้ว่ารู้ในทุกข์นั่นเนี่ยผู้ที่เข้าไปยึดมั่นในตัวทุกข์มันจะทุกข์เพิ่มขึ้น1 วัน2 วัน3 วัน4 วันหนักๆเข้าทุกข์ในโลกนี้มารวมเราคนเดียวไม่มีที่อยู่จะกินแม้แต่กระพริบตาก็ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์ทีนี้จะถึงจุดหนึ่งในขณะที่จิตเราดูทุกข์นั้นนะอาจจะยืนอยู่หรืออาจจะเดินอยู่หรืออาจจะนั่งอยู่หรืออาจจะนอนอยู่แต่เราไม่ละในการดูว่ามันทุกข์นั้นขณะที่เรากำลังเคลื่อนไหวหรือกำลังจะพลิกกายในท่านอนที่มันทุกข์มันจะมีคำถามขึ้นมาว่าใครทุกข์ตรงนี้คือสมุทัยที่มันเห็นชัดเข้าไปคำตอบเปี้ยงลงมาเลยเหมือนฟ้าผ่าว่าไม่มีใครทุกข์โว้ยมันหลงไปเป็นเจ้าของทุกข์เนี่ยเบาวาบเลยความทุกข์เนี่ยหายไปสลายหมดเลยความหนักหน่วงเหล่านั้นหมดทุกข์เหล่านั้นหมดไปเต้าหน้ามือเป็นหลังมือเลยบางวันตื่นขึ้นมาเนี่ยหนักเหมือนแบกกระสอบข้าวสารลุกก็ไม่ขึ้นหนักมันจะเดินไปไหนไม่ได้ปวดทั้งหัวอะไรต่ออะไรแต่เรามาดูตัวผู้ทุกข์เนี่ยดูเข้าไปเวลามันหายในพลิกเดียวเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือคือจิตมันดูไปถึงทุกข์ที่สุดอันนั้นคำถามมันจะซ้อนขึ้นมาแบบสายฟ้าและคำตอบแบบฟ้าผ่าก็เปี้ยงลงมาพร้อมกันระหว่างคำถามคำตอบว่าใครทุกข์ไม่มีใครทุกข์มันสวนลงมาเลยมันหลงก็ไปเฉยๆอันนี้สติปัญญาที่มันรู้เข้าไปจนไปถึงสัมโพธายะแล้วก็นิพพานายะรู้อัตโนมัติรู้ว่าทุกข์ก็โดยทุกข์เนี่ยรู้เข้าไปจนในที่สุดก็เลยเป็นเองถึงสิ่งที่เรียกว่าสัมโพธายะรู้พร้อมในที่สุดก็นิพพานายะเท่านั้นเองคือความทุกข์นี่ดับพรึบลงไปเปลี่ยนความมั่นใจก็เกิดขึ้นนี่คือนิโรธเกิดขึ้นก็ปรากฏชัดว่าทางที่ทำมานี่ถูกต้องไม่สงสัยถ้าพระพุทธเจ้ามานั่งอยู่ต่อหน้าจะไม่กราบเรียนถามพระศาสดาเลยจะไม่ทูลถามพระองค์เลยนี่แหละคือมรรคที่ปรากฏอยู่เฉพาะหน้าเราได้ทำให้เห็นชัดเจนแล้วซึ่งความทุกข์สมุทัยเราก็ละมันไปแล้วนิโรธก็แจ้งแล้วความทุกข์นี้ดับไปในที่สุดความสงสัยมันก็หมดว่าสิ่งที่เราทำมาไม่ผิดนี่คือเส้นทางที่เราเดินมาถูกถ้ามันทุกข์อีกเราจะทำอีกอย่างนี้นี่ดูทุกข์อย่างนี้มันจะเห็นได้ง่ายแต่บางคนไม่ได้เพราะว่าปัญญาไม่พอถ้าเห็นความทุกข์ในลมอย่างนี้ทีนี้บางคนไม่ทุกข์นะพอดูลมหายใจไปแล้วมันสุขเหลือเกินดูไปแล้วมันเบาคนเดียวก็สงบเดี๋ยวก็หลับติดยะถาสุขขังวิหรถะเป็นอยู่ตามสบายให้ตัวตรงก็ไม่ตรงมันสบายแล้วหลังคนกลางจังสบายจังสิอย่างนี้เรียกว่ายะถาสุขขังวิหรถะไม่พัฒนาต่อไปถ้ามันสุขอย่างนี้เอาความสุขมาดูจึงมีคำว่าสุขะปฏิสังเวทีอาสาปาสาสิสามีตีสิกเทเวลาสวดดีปานยังอยู่พอบอยู่ว่าสุขมาแล้วมันบสิกตีเลยมันพอดีหลังคนคงจงลับจักน้อยกับน้ำลายเงยเหงื่อแต่พอคุ้มคำนั้นพระก็ได้เพราะนั้นเราไปดูให้ดีๆแบบบางทีลมหายใจเบาลงสบายแล้วยังไม่พอนะ
ร้อนวูบวาบวูบวาบนั่นเลยเย็นตามแขนเย็นตามขาต่อมาก็เย็นขึ้นดั้งจมูกขึ้นหัววิ่งมาเย็นแสนใจเย็นที่นี่โอ้วันคืนผ่านไปเดียวการเวลาเมื่อเช้ามาหาเย็นมันเหมือนกับ10 ปีที่ผ่านมาจิตไม่ย้อนไปหาอดีตไม่วิ่งไปอนาคตมันอยู่เป็นการปัจจุบันเช่นนั้นมันเสวยเวทนาที่เป็นสุขที่ละเอียดอย่างนี้ถ้าอย่างนี้เอาสุขมาดูเพราะสุขนี้เปลี่ยนไปแล้วจะทุกข์สุขขัสสะนันตรังทุกขังทุกขัสสะนันตรังสุขขังความสุขเกิดขึ้นตามลำดับแห่งความทุกข์ความทุกข์เกิดขึ้นตามลำดับแห่งความสุขเมื่อใดสุขมากๆเราหลงติดอีกหน่อยสุขลดลงทุกข์จะโผล่ขึ้นมาแทนเปลี่ยนกันถ้าทุกข์มากๆเราดูไปจนทันทุกข์ลดลงแล้วความสุขเกิดขึ้นจึงบอกว่าสุขัสสะนันตรังทุกขังความสุขเกิดขึ้นตามลำดับแห่งความทุกข์ที่มันลดลงเหมือนความเย็นเกิดขึ้นหลังจากความร้อนลดลงความร้อนเกิดขึ้นหลังจากความสุขลดลงเพราะเหตุนั้นมีแต่สิ่งที่เราจะต้องศึกษาสุขก็เอาสุขนั่นแหละมาดูสุขนี่ก็พอจะดูได้ผู้ที่มีปัญญามีสติคมกล้าหน่อยพอดูได้มันดูยากยิ่งกว่าสุขอีกตัวที่มันเฉยๆซื่อบื้อมีนะไปถึงตนซื่อบื้อนักปฏิบัติธรรมไปถึงตรงหนึ่งซื่อบื้อแล้วไม่คิดอะไรมันเป็นพระอรหันต์น้อยแล้วเว้ยเราทีเนี่ยมาคิดกับบ่คิดบัดเนี่ยเพิ่นว่าจิตว่างทุนระวังมันจะวุ่นขึ้นมาทีหลังเสื่อเบ้อตรงนั้นเนี่ยสบายเขาจะว่าตนเองเป็นพระอริยะน้อยแล้วมีไงบางทีมันว่างไปเลยเป็น5 วันเป็น10 วันเป็นครึ่งเดือนทีนี้พอคอยดูมันจะมาใหม่ตบขมับชี้หน้าเลยทีนี้ไปกับมันเลยเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าให้เราเห็นความสุขเป็นความทุกข์โยสุขขังทุกขโตอัตถัคขิโยทุกขังอัตถัคขิสั้นโตอทุกขะมัทุกขะสั้นตังอัตถัคขินังอนิจจโตอภิญญาโวสิโตสั้นโตสเวโยคาติโคมุดีจงเห็นความสุขเป็นความทุกข์จงเห็นความทุกข์นั้นเปรียบแต่เหมือนลูกศรจำเป็นจะต้องถอนทิ้งจงเห็นความไม่สุขไม่ทุกข์ความเฉยๆนั่นนะละเอียดนั้นไม่เที่ยงตรงนี้ดูยากกว่าสุขจะว่าสุขมันก็ไม่สุขจะว่าทุกข์ก็ไม่ทุกข์จะคิดอะไรมันก็ไม่คิดนั่งยมก็ไม่ปวดแข้งปวดขาแต่เฉยเสบตรงนี้เลยว่าอาทุกขะมัทุกขะเหมือนจิตว่างอันนี้มันว่างด้วยอำนาจสมาธิแต่ไม่ใช่มันว่างด้วยอำนาจของสติปัญญามันมีอยู่2ว่างของสมถะว่างของวิปัสสนาถ้าว่างของสมถะก็มาถึงตรงนี้แหละเห็นลมระงับลงความคิดก็น้อยลงไปก็หมดต่อมาวันคืนก็มีแต่ความสุขต่อมาก็บางทีไม่สุขเลยเฉยจะคิดไปไหนก็ไม่เห็นมันจะคิดอะไรจะไปอ่านหนังสือก็จะเสียเวลาอยู่เฉยไม่สนใจกับใครลักษณะเช่นนี้คอยดูท่านเรียกว่ามันละเอียดอทุกขมัทุกขสันตังละเอียดปาณีตมากเลยสงบระงับปาณีตความไม่สุขไม่ทุกข์อัตถัคขินังอนิจจโตให้เห็นความไม่เที่ยงในความเฉยๆเนี่ยไม่เที่ยงเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนแปลงจ้องดูให้ละเอียดดูเข้าไปในความว่างๆเฉยๆมันอันนี้เรียกว่าดูอทุกขมัทุกขเวทนาอทุกขมัทุกขันเจเวทนังเวทยมีติปชานติเสวยเวทนาไม่เป็นสุขไม่เป็นทุกข์เฉยๆว่างๆอยู่นั้นก็ทราบชัดว่ามันเป็นเช่นนั้นไม่น่าเพลิดเพลินไม่น่ายินดีไม่น่าหมกมุ่นสยบมันไม่เที่ยงให้เห็นมันเข้าไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะไม่เที่ยงให้เห็นถ้ามันเปลี่ยนมาแล้วเราจะหลงตามเพราะฉะนั้นทุกข์นี่รู้สึกจะดูง่ายกว่าแต่เราไม่อยากตามดูแล้วก็เปลี่ยนไปเวลาใดทุกข์มากๆในการเจริญสมาธิไม่ใช่ทุกข์เพราะเจ็บปวดอะไรไม่ต้องทุกข์เพราะอยากได้อยากมีแต่ทุกข์ไม่รู้ทุกข์อะไรมันจะมีอยู่ทุกข์มากจนหนักๆเข้าไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้อีกเลยเราวันหนึ่งเราออกไปบิณฑบาตเมื่ออยู่ที่นี่ใหม่ๆมันไม่ได้กว้างอย่างนี้ดอกวัดแคบๆตรงนี้กับไม่มีสระน้ำเราเดินออกไปนี้ก็ลงทุ่งไปบิณฑบาตหลวงปู่เท่าเนี่ยท่านอยู่เนี่ยท่านดูลมหายใจของท่านเดี๋ยวมั้ง
ดูมาวันหนึ่งท่านทุกข์ท่านก็ไปปรึกษาอาตมาว่าโอ้ยไม่อยากจะอยู่ว่าเนี่ยอยากจะตายไปให้มันแล้วมันรอดมันทุกข์เหลือเกินแม้แต่กินข้าวมันก็ทุกข์ทำอะไรมันก็ทุกข์อาตมาก็บอกว่าดูทุกข์ให้ดีๆอย่าไปอยากตายอย่าไปอยากอยู่เราไม่ต้องอยากอยู่เราไม่ต้องอยากตายแต่รอคอยเวลานั้นมาถึงทำอย่างนั้นดีกว่านะถ้าเรายังมีอาการไม่อยากอยู่มันก็เป็นวิภวะตัณหาก็ให้หลวงปู่ดูมันไปวันหนึ่งมันทุกข์มากจริงๆบิณฑบาตไปถึงกลางทุ่งยังไม่ถึงหมู่บ้านครับวันนี้มันทุกข์ที่สุดเลยมันทุกข์ทำอะไรมันก็ทุกข์หายใจเข้าออกมันทุกข์มากอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปบิณฑบาตหลวงปู่กลับไปดูทุกข์อันนี้เดี๋ยวมันจะหายนะมันเปลี่ยนไปแล้วเราจะไม่เห็นอีกเมื่อจิตเห็นทุกข์ได้ละเอียดขนาดนี้เป็นจิตที่จะต้องประคับประคองต้องตามดูมันให้ชัดกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ดูมันเถิดเดี๋ยวมันหายไปมันไม่ได้เห็นอีกนะมันจะเป็นทุกข์ของอริยสัจเนี่ยดูให้ดีหลวงปู่ท่านก็เดินกลับขึ้นมาแล้วก็ดูของท่านเวลาฉันข้าวก็เอาข้าวไปให้ท่านท่านก็บอกทุกข์ในขณะกินขณะเคี้ยวอะไรมันทุกข์ไปหมดดูอยู่2 วันหนึ่งแต่ก่อนมันไม่มีศาลามีกุฏิเล็กๆอยู่ทางนี้ตี2กว่าท่านก็เดินเหยียบไปตองแข้งมาก็แคกมาอาตมานั่งสมาธิอยู่ข้างๆกอไผ่มาถึงนั้นทำไมได้ว่าอะไรท่านบอกว่าสิ้นสงสัยนี่แล้วท่านก็เดินไปคือมันสิ้นสงสัยทุกข์ในขณะนี้แต่ไม่ใช่ว่าเป็นพระอรหันต์นะหมายว่าความทุกข์อันนี้พอเราดูไปจนถึงที่สุดจุดหนึ่งเราจะยืนอยู่ก็ตามเดินอยู่ก็ตามนอนอยู่ก็ตามอยู่ในห้องน้ำก็ตามพอมันทันกันเนี่ยมันเหมือนกับฟ้าผ่าแหละใครทุกคำตอบมันก็ปิ้งลงมาแล้วไม่มีใครทุกเราโง่ไปเป็นเจ้าของเฉยๆมันพลิกเลยอย่างนี้เห็นด้วยปัญญาอย่างนี้ก็มั่นใจว่าไม่มีปัญหาสิ้นสงสัยในเรื่องทุกข์เมื่อกี้ถ้ามันทุกข์อีกจะทำมันอย่างนี้คือสิ้นสงสัยว่าถ้ามันทุกข์อีกเราก็จะจัดการอย่างนี้อีกก็เหมือนกับว่าเรารู้จักทางเหมือนท่านเดินทางมานิพเพจากนครปฐมก็ดีนครนายกก็ดีปทุมธานีสมุทรสงครามสาครนครสวรรค์มาเถิดท่านไม่เคยมาท่านก็สงสัยมาตลอดความจริงท่านก็เดินมาตามมรรคนั่นแหละมรรคก็ไปประทางท่านนั่งรถกรุงเทพบ้านแพงมามันจะใช่หรือเปล่าท่านก็สงสัยอยู่ดีๆเขาบอกถูกอยู่หรอกป้าถูกอยู่หรอกลุงไม่เป็นไรเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวก็สงสัยอยู่ดีๆเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างพอมาลงตรงนั้นตรงปากทางตรงนี้ยังไม่ถึงวัดมันก็สงสัยอยู่แต่ก็มาตามเส้นทางอันนี้แหละทางนี้เรียกว่ามรรคพอมาถึงนิพเพทพรารามนี่ปั๊บท่านก็สิ้นสงสัยว่าโอ้มันถูกทางที่เรามาเนี่ยไม่ถูกเราจะมาถึงที่นี่หรือนั่นแหละจึงใช้คำว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอยู่ตามหลังนิโรธแต่ความจริงมรรคจะต้องออกมาก่อนเราดำเนินไปตามมรรคซะก่อนแต่ในช่วงที่เราดำเนินไปตามมรรคคือทางนั้นเรายังไม่แน่ใจจนกว่าจะปรากฏผลถึงที่หมายเพราะฉะนั้นระบบมรรคมีองค์8นั้นก็คือระบบแห่งความคิดที่มีเหตุผลมีปัญญามีความเข้าใจฝันใฝ่ที่ถูกต้องอย่างมีจุดหมายปลายทางและมีจุดยืนอย่างเด่นชัดนำสู่การกระทำมรรคจึงไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันลมๆแรงๆจะต้องจัดการกับชีวิตด้วยมือของเราเองจึงมีคำว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาทิฏฐิก็คือมีความเข้าใจถูกว่าอันนี้จะเป็นไปเพื่อความดับทุกข์ถึงแม้มันยังไม่ดับทุกข์แล้วก็มีสังกัปปะคือความดำริความพอใจจึงมีคำว่าฉันทะมูลกาถ้ามีความพอใจมันกลายมาเป็นสัมมาสังกัปปะเลยก็ลงมือเดินทางโดยการกระทำการพูดการคิดเป็นการเดินทางของจิตต่อเมื่อทำความทุกข์ระดับหนึ่งมันดับไปความมั่นใจในการปฏิบัติก็แน่นอนว่านี่คือมรรคอริยมรรคที่เราเดินมานั่นก็เข้าใจว่าทั้งสุขก็ดีทั้งทุกข์ก็ดีทั้งเฉยๆก็ดีก็คือเวทนาเราจะต้องดูมัน3แบบกายานุปัสสนาดู6แล้วแต่จริตมันถูกส่วนดูเวทนาถ้ามันทุกข์เราเอาทุกข์มาดูซ่อนเข้าไปในตัวผู้รู้จึงเรียกว่าเวทนาในเวทนา
มันมีสองชั้นเวทนาโดยสัญชาตญาณอย่างไงมันก็รู้อะไรกัดมันก็รู้ทีนี้มันก็มีอีกอันหนึ่งอยากจะบอกท่านทั้งหลายเอาไปใช้ให้ดีๆเวลาท่านเจ็บไข้ได้ป่วยเวลาเราจะตายก็ได้โดยเฉพาะการดูเวทนาในลมหายใจนี่ละเอียดมากท่านจะรู้แม้แต่วาระสุดท้ายแห่งลมหายใจท่านจะจบจะสิ้นลงท่านจะรู้เวลาที่ท่านจะตายด้วยเริ่มดูไปตั้งแต่นี่ไปหามันหลับถ้าไม่รู้วันนี้วันใหม่ก็ดูต่อไปมันหลับมันหลุดออกไปยังไงระหว่างตื่นนี่เข้าไปสู่อาการหลับดูให้ดีๆทีนี้เวลาท่านหัดดูเวทนานั้นท่านจะไปดูลึกเกินไปมันอยู่ใกล้ๆกันอย่างสมมติว่าท่านไปกินพริกมาสักเม็ดหนึ่งเผ็ดๆท่านอย่าไปเผ็ดกับมันอย่างเดียวท่านจงย้อนคืนกลับมาดูตัวผู้รู้ว่าเผ็ดมันสองอันนะข้างนอกกับข้างในข้างนอกมันก็เข้าไปรู้ว่าเผ็ดแต่ข้างในมันก็หลงเข้าไปด้วยกันที่นี่เราไม่เอาเราเห็นข้างนอกแล้วคืนมาดูข้างในมีตัวผู้รู้ว่าเผ็ดแล้วมีตัวอีกตัวนึงคือรู้ว่าเผ็ดดูให้ดีๆดูกับคืนมาดูตัวผู้รู้ดูมันจะหลุดออกจากกันบล็อกมันเผ็ดถ้าท่านไปถูกแมลงป่องต่อยเข้าตรงนี้แหละยิ่งจะสนุกกับการดูเวทนาถ้าเราเก่งสมาธิระดับวสีเลยเจโตวสีเข้าสมาธิได้ทันทีปึ๊กเอาเวลาท่านถูกแมลงป่องกัดหรือเวลาท่านเกิดทุกขเวทนาอย่างกล้าในขณะที่ท่านป่วยไข้จวนจะตายเนี่ยนะถ้าท่านเก่งแต่เพียงสมาธิบางทีท่านเอาไม่อยู่กับเวทนานักเลงสมาธิร้องให้โอ้โหจะตายเข้ากระวนกระบายเพราะสมาธิถ้าหากเวทนาไม่กล้านักสมาธินี่มีกำลังกว่ามันจะเพ่งเข้าไปตรงนั้นแล้วล็อกเลยเป๊ะเพ่งเข้าไปแน่นเป๊ะหยุดเลยแต่พอโผล่ออกมาจากสมาธิยังเจ็บอีกเข้าไปอีกนี่พอออกเข้านานๆเข้าลอยไปกับเวทนาเลยสมาธิจะเสื่อมไปกับเวทนาเลยสมาธิระดับถ้าไม่เก่งจริงๆก็ยังไม่แน่เพราะตัวสมาธิมันต้องออกมาดูซะก่อนเพราะมันยังมีอยู่ปึ๊กเข้าไปเองบ้านขามใหญ่จังหวัดอุบลอบรมอย่างนี้แหละนิ้วก็เก้าลูกมันเริ่มเป็นอย่างนี้แล้วหัวหน้าการปฐมศึกษาจังหวัดคุณโยมพิชิตเป็นสหายแห่งธรรมก็อาตมาตลอดตั้งแต่เป็นโยมวันนัดพบปีที่3นั่งอย่างนี้มันปวดหนักแค่เอารถไปหาหมอเลยหมอก็พอตรวจพบเสร็จปั๊บก็เปิดห้องพิเศษห้องแอร์เลยอาจารย์ต้องผ่าเดี๋ยวนี้นิ่วมากเลยครับอาตมาบอกไม่ได้เพราะวันนัดพบผู้คนมาเป็นพันจะทิ้งก็ไปได้อย่างไรต้องไปแสดงธรรมต้องไปอบรมเขาซะก่อนท่านคิดดูเถิดว่ามันจะทรมานสักขนาดไหนในที่สุดหมอก็ห้ามไม่ฟังอาตมาก็ต้องมาเทศมาสั่งสอนมานั่งปกกับท่านจนเสร็จแล้วสวิรัตมาวันนี้มาเยี่ยมพวกเราวันนี้ที่เอาเต้นมากลางวิรัตโตตยางขนนมารับตัวอาตมาไปกรุงเทพโรงพยาบาลเดชาเขาตรวจเข้าอะไรอยู่ก็ไม่มีอะไรในห้องวันหนึ่งต้อง 3,000 ห้องแอร์ปรับอากาศใครไม่มาใกล้ก็เดินจงกรมบังนั่งสมาธิบ้างอยู่ทั้ง3 คืนตอนเย็นๆสก็มานอนเฝ้าโกนให้ฟังเอานั่งสมาธิกับมากราบนั่งสมาธิกับเราสัก5 นาทีก็กราบมาผมนอนก็โกนธาตุโกนไป 3 วันเสร็จแล้วเขาเอาไปยิงโรงพยาบาลรามาพอดีเครื่องยิงเขามันร้างมันพังซะก่อนไม่ต้องยิงไม่มีเวลาอีกแล้วพังก็พังไปเพราะวัดเคลื่อนที่ยังมีอีกไปอบรมบ้านโน้นบ้านนี้สุดท้ายไปถึงบ้านขามใหญ่ก็5 วัน5 คืนหมอก็มาเฝ้าอยู่ข้างหลังธรรมะอาจารย์ไปเถอะไม่บอกไปยังดอกบอกให้เขาตายอยู่ที่ประเทศซะก่อนอบรมกันเสร็จถ้าเราใช้สมาธิอย่าลืมนะไม่พอแต่ก่อนเราเคยใช้แต่สมาธิเจ็บๆมาปึ๊กเข้าไปนานว่าออกมามันก็หน้าเป็นจังได๋แจ๊บอีกคือตึ๊กเข้าไปอีกโดนเขาที่ไม่อยู่ซะแล้วมันจะลอยไปกับเวทนาเวทนาในเวทนามันอยู่อย่างไร
นี่พระพุทธเจ้าท่านสอนนี่ทำไมไม่ใช่เป็นอย่างไรมันต้องมีสองอันซ้อนอยู่ในด้วยกันนี่ตรงนี้แหละเราก็ต้องหาวิธีการอุบายที่สอดคล้องย้อนคืนมาดูตัวผู้รู้ว่าเจ็บมันหลุดออกจากกันป๊อกๆโดยจากกันป๊อกๆตัวนี้ดีกว่าสมาธิที่กล้าอยากจะฝากท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านเป็นครูบาอาจารย์ไปเที่ยวเทศเที่ยวสอนไปโปรดญาติโปรดโยมมีคนไม่ปรารถนาดีกับเราก็มีบางทีพวกสมถะฤทธิเดชเก่งๆใช้กำลังสมาธิที่เป็นปุถุชนมีอกุศลจิตบางทีเขาบีบท่านก็ไปนะโมตัสสะภะคะวะโตแล้วก็บีบหัวใจเหมือนเอาครีมบีบท่านจะว่าอย่างไรลืมหมดกระทั่งนะโมหน้าเขียวทีนี้ถ้าเรามีสติชนิดที่ดูเวทนาในเวทนาสอดเข้าไปมันป๊อกออกมามันหลุดออกมาบีบที่ไรเราก็หลุดป๊อกออกมาอย่างนี้ไม่สนใจขอให้ท่านอยู่เย็นเป็นสุขเถิดเราจะเทศต่อไปอย่างนี้ต่อมาเขาทำอะไรเราไม่ได้นะจิตมากๆแรงๆนั้นทำได้อย่างแก่ง3 ครั้งในที่สุดจิตตกมันคืนไปบีบเป็นเองอีกหน่อยเขาก็หนีเดี๋ยวลงจากธรรมะนี่จะไปกราบท่านไปคุยท่านไม่ได้กราบแล้วท่านหนีก่อนละท่านอายท่านยิ่งรู้ถ้าอย่างนี้มันก็จะมีฟังให้ดีๆนะเวทนาในเวทนานี่ละเอียดเหมือนกันภาษาลีบุตรที่มีปัญญามากๆท่านตรัสรู้เพราะท่านรู้จักการดูเวทนาเนี่ยพระพุทธเจ้าแสดงเรื่องเวทนาให้แก่ทีฆนขะพราหมณ์เล็บยาวพี่น้องของท่านท่านเป็นพัดลมให้พระพุทธเจ้าแต่ก่อนไม่มีพัดลมพอพระพุทธเจ้าแสดงธรรมก็มีคนนั่งพัดหวีภาษาลีบุตรก็ถวายพัดอยู่ข้างหลังฟังเทศไปด้วยบรรลุธรรมอยู่ข้างหลังเรื่องเวทนานี่ละเอียดมันมีปัญหาโลกทุกวันนี้วุ่นวายเพราะแย่งเวทนาแย่งความสุขฆ่ากันแกล้งกันเกิดสงครามไม่ใช่อะไรแย่งเวทนาผัวเมียทะเลาะกันเพราะแย่งเวทนาคุณไม่ให้สุขเวทนาแก่ฉันเพียงพอฉันไม่อยู่คุณไปให้แก่คนอื่นฉันจะเอาน้ำกรดราดหน้าคุณอะไรต่างๆเพราะเวทนานั่นเองทีนี้ถ้าเรารู้จักเวทนาเท่าทันเวทนาถอนความพอใจไม่พอใจออกจากโลกเสียได้ก็ดีเพราะฉะนั้นยามเจ็บยามปวดยามไข้ยามป่วยเราจะได้ยาดีไม่สนใจที่จะแสวงหายาภายนอกไม่สนใจที่จะต้องไปตายอยู่โรงพยาบาลนอนตายอยู่ใต้ต้นไม้ดูเวทนาเพลินๆมันเลือกได้ถึงขนาดนั้นนะถ้าเราพอจะเก่งได้อาจจะนั่งตายได้ในศาสนาพุทธนิกายเซน น่าเอามาเล่าให้ฟัง2 พี่น้องออกไปบวชน้องสาวก็ไปบวชเป็นภิกษุณีนิกายเซนเขายังมีภิกษุณีนิกายเซนนี่เขาไม่มีพิธีรีตองเขาเพ่งดูจิตอย่างเดียวนิกายเซนนี่ไม่มีกรรมฐานชนิดใดที่จะรับหน้าเซนได้ยิ่งกว่าอานาปานสติถ้าเราดูลมหายใจอยู่ตลอดนั่นแหละยอดของเซนยอดของเซนท่านคงจะเคยได้ยินตริษนัทฮันนักบวชยวนเดี๋ยวนี้ดังมากเลยในอเมริกาไหนๆเขียนบทความขึ้นมาระหว่างตริษนัทฮันปีที่แล้วมีการประชุมสภาศาสนาโลกตริษนัทฮันไปแสดงปาฐกถาธรรมเดี่ยวอยู่ที่ชิคาโกชาวพุทธแสดงเรื่องภาวนาเพื่อสังคมอธิบายเรื่องอานาปานสติปฏิหารลมหายใจที่เป็นปฏิหารที่มีอยู่ในลมหายใจแหมแสดงได้ดีนั่นเป็นนักบวชเซนมีนักบวช2 พี่น้องพากันไปบวชคนหนึ่งเป็นหญิงไปบวชเป็นภิกษุณีส่วนคนเป็นชายบวชเป็นภิกษุเจริญอานาปานสติเพ่งดูจิตเพ่งดูเวทนาอยู่ไม่ขาดไม่สนใจพิธีรีตองท่านมาที่นี่ท่านจะได้แปลกใจนะที่นี่ทำไมหนอจะไหว้พระก็ไม่จุดธูปไม่จุดเทียนท่านอาจจะเคยชินกับพิธีรีตองอาตมาเสียดายเวลาถ้าเราไปจุดธูปจุดเทียนในทุกวัดนี่เดือนหนึ่งเผาเงินทิ้งหลายล้านในประเทศไทยรวมกันเข้าสิ่งที่ควรบูชาที่สุดคือการปฏิบัติบูชาธรรมานุธรรมปฏิปูเชมิอภิปูเชมิปฏิบัติทำน้อยคล้อยตามทำใหญ่เพื่อหลุดพ้นนั่นแหละคือยอดแห่งการบูชาพระพุทธเจ้าว่ายอดแห่งการบูชาเพราะนั้นเราอย่าไปเสียเวลาจุดธูปจุดเทียนเลยนี่จุดเทียนจุดสติจุดสัมปชัญญะให้มันโพล่งขึ้นมาตั้งแต่ตื่นขึ้นจนถึงวันหลับจนถึงวันตาย
นั่นแหละยอดการบูชาไม่ต้องซื้อมาให้เสียเวลาจุดเห็นอย่างผุนเห็นหุงคืออย่างในไฟซุ่มนี่ก็ได้ทีนี้พวกเซนนั้นเขาก็เป็นอย่างนั้นอาตมาไม่ใช่เซนแต่มันก็มีนิสัยอย่างนั้นตื่นมาจะไปทำวัดเปล่าๆจังสู้ตื่นขึ้นมาก็ซัดกับมันโลดกิเลสนี่กัดแขวกัดข้างใส่กับมันหล่นว่าทำวัดมันยังเสียเวลามากอยากจะซัดกับมันเดี๋ยวนี้เลยนิกายเซนเขาก็เป็นอย่างนั้นพี่ชายเนี่ยไม่สนใจเรื่องพิธีกรรมมีแต่เพ่งอย่างเดียวจนคงจะบรรลุธรรมชั้นสูงละทีนี้วันหนึ่งท่านไข้ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะท่านจะตายเรียกลูกศิษย์มาว่าวันนี้ฉันจะตายนะฉันอยู่ไม่ได้เลยดูมันจะหมดไปอยู่เดี๋ยวนี้มันกำลังจะตายลูกศิษย์ลูกหาก็มารุมล้อมอาจารย์ก็เลยถามว่าพวกเธอมีอะไรจะถามสงสัยก็ถามเสียฉันไม่มีเวลาอยู่ด้วยนะถามเถิดพวกนั้นก็ไม่ถามมีความโศกเศร้ากับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะจากไปก็โศกเศร้าไม่มีกระจิตกระใจจะถามคอยประคับประคองอาจารย์ปวดตรงไหนไปหายายไม่ต้องเสียเวลาหาฉันจะต้องตายแน่นอนมันคงอยู่ไม่ได้ธาตุขันธ์เหล่านี้มันจะแตกสลายแล้วเธอเคยเห็นคนนั่งตายไหมเนี่ยลูกศิษย์ลูกหาว่าเคยได้ยินแม้ไม่เคยเห็นเธอเคยได้ยินว่าเขาเดินตายไหมก็เคยได้ยินบ้างแม้จะไม่ได้เห็นเคยได้ยินว่าตีลังกาตายไหมขึ้นหนักก็ไปเอกลูกศิษย์ลูกหาบอกไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยได้ยินฉันจะตีลังกาตายว่าแล้วก็ลุกขึ้นเลยลูกศิษย์ลูกหาก็ประคองว่าแล้วท่านก็กำหนดเพ่งดูเวทนาเพ่งดูจิตท่านก็เดินของท่านไปเดินอยู่ก่อนไปถึงพักหนึ่งก็กลับมาเพราะทางจีนทางญี่ปุ่นเขาเก่งตีลังกาอยู่แล้วอย่างสำนักวัดเส้าหลินเห็นไหมเนี่ยหนังจีนยิ่งกว่ากระรอก เดินมาถึงกลางนี่ก็ตีลังกาเลยมือค้ำดินปั๊บขาชี้ฟ้าล็อกเป๊ะตายเลยตายคาอยู่นั่นเลยลูกศิษย์ลูกหาเห็นแปลกเป็นอยู่อย่างนี้เลยก็เลยเอาไม้มาขุดปักมัดท่านไว้นั่นให้เขาเห็นว่าตีลังกาตายจากนี้ก็ไปบอกน้องสาวเป็นภิกษุณีอยู่อีกสำนักหนึ่งว่าพี่ชายของท่านตายแล้วน้องสาวก็มาถึงก็ร้องไห้ก้มลงกราบศพพี่ที่ยืนขาชี้ฟ้าอยู่นั่นนะแล้วก็บอกโถพี่ท่านตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเคารพกฎบทไม่เคยเคารพบทกฎหมายไหนแม้ถึงเวลาตายพี่ยายังใหญ่ไพรยืนเอาตีนชี้ฟ้าท้าพิธีนะพี่นะว่าอย่างนี้ตีนชี้ฟ้าท้าพิธีกรรมทั้งหลายถึงขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นพวกเรานี่ก็ฝึกเวลาท่านถูกแมงป่องต่อยต่อแตนต่อยสัตว์เหล่านี้ถ้าท่านฝึกดีๆท่านจะค่อยๆเห็นมันไม่เจ็บไม่ปวดอะไรมั่งนักอาตมาเคยโดนต่อยทั้งหลังแต่ก่อนซื้อที่ใหม่ๆเดินไปสายทั้งหลังเลยจะวิ่งก็เสียเวลาที่จะมาโดดวิ่งก็ไม่ทันไหนๆมันก็ต่อยแล้วมันต่อยตามสบายมันต่อยตั้งแต่หัวยันตีนเต็มหมดเลยเดินใช้ดูเวทนาจ้องไปดูผู้รู้ว่าเจ็บมันก็หลุดออกมามันจะเจ็บว่าผู้รู้ว่าเจ็บหลุดออกมาบอกบวมมันก็ยังไม่บวมพรุ่งนี้เช้าจะต้องไปแสดงธรรมในจังหวัดวันธรรมสวนาสามัคคีมึงคักปากนี่ปากเบี้ยวหนาบวมไปได้กูขึ้นธรรมะเนี่ยว่าฉันแต่มันจะเป็นตะเบิงกระคักไปมันต่อยตั้งแต่หัวยันตีนตามหน้าตามตาพรุ่งนี้เช้าบวมมันก็ไม่บวมมันบวมนิดเดียวเราไม่เป็นเจ้าของเจ็บมันเลยอย่างนี้ท่านทั้งหลายก็ลองฝึกเห็นเวทนาในเวทนาให้มันหลุดออกมาแล้วก็จะเห็นเวทนานี้ไม่เที่ยงไม่น่าเพลินไม่น่ายินดีเอาไว้ใช้เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเอาไว้ใช้เวลาตายเอาละทีนี้ก่อนจะจบกันทุ่มหนึ่งแล้วว่าให้มันจบขบวนการเรื่องเวทนาซะเลยอย่าลืมว่าในสมัยพุทธกาลนี่มีคนบรรลุธรรมในขณะที่อยู่ในคมหอกคมดาบบรรลุธรรมในปากเสือโคร่งดูพวกเรานี่เป็นอย่างไรสู่ไกลก็บ่ได้เจ็บจังเลยโอ้ยตายคักๆแล้วว่าสันได้หามยังไก่มันขาหักข้างหนึ่งยังไล่มันไม่ทันเลยว่าสิขี้ไล่ตายถ้าพูดถึงเขานะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้มแข็งหน่อยถ้าจิตใจมันเข้มแข็งเป็นงั้นพ
พระภิกษุรูปหนึ่งท่านไปทำความเพียรซึ่งอยู่ในป่าได้รับคำสั่งสอนจากพระศาสดาแล้วก็ไปทำความเพียรในป่าชื่อว่าพระปีติมัลละท่านมีแต่ความวุ่นวายดูกายก็ไม่ไหวก็เลยดูความวุ่นวายดูความทุกข์อันเป็นเวทนานั้นติดต่อกันนั่งสมาธิไม่สงบท่านก็เอาแต่เดินจงกรมเดินดูจิตดูใจตนเองมันวุ่นมันวายพอสงบมันก็เหนื่อยไม่พามันหยุดท่านก็เดินทำความเพียรอย่างเขี้ยวกรรมมาเลยดูความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในความรู้สึกดูไปดูมาเหนื่อยเข้าจะจัดคานจงกรมคานสี่ขาเลยตามทางในป่าคานไปคานมาทีนี้พวกพรานป่าเขาไปหาล่าเนื้อแต่ก่อนเนื้อมันเยอะไม่ต้องมีโคมติดหน้าผากเหมือนพวกเราเขาไม่มีฐานเดินพอง่ายๆเขาก็ถือหอกเดินตามทางที่เขาถางไว้ในป่าพระองค์นี้ท่านมาเห็นอยู่ในป่าที่อยู่ใครมาถางทางไว้พอดีเดินจงกรมตั้งแต่กลางวันท่านก็เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาไม่พามันนั่งมันไม่สงบให้มันทุกข์อยู่นี่เดินตั้งแต่กลางวันจนค่ำเดินตั้งแต่หัวค่ำจนเดือนคล้อยเดือนบ่ายวันนั้นเป็นวันพระด้วยไม่ไหวทีนี้คานจงกรมคลานไปคลานมาในทางที่เขาไปส่องสัตว์แต่เขาไม่ได้ส่องหรอกเดินง่ายๆเขาก็ถือหอกค่อยไปบางทีจะเจอเก้งบางกวางบ้างเขาก็ซัดหอกใส่พอดีเขาก็ย่องมาพอดีถือหอกท่านก็คลานไปข้างนู้นก็คลานกลับมาพอดีเขาก็เห็นเขาก็จ้องมาเขาเข้าใจว่าเป็นเก้งว่าเป็นฟ้านสีเหลืองจังหน่อยบัดมันคือฟ้านย่องมาข้างหลังก็ซัดหอกเลยใส่เข้ากลางหลังนี่ทะลุอกท่านร้องจากเลยครั้งแรกเพราะนั้นตกใจแล้วท่านมีสติย้อนขึ้นมาดูความเจ็บปวดที่มันเฉียบพลันในจิตนั้นดูเข้าไปในเวทนาในตัวผู้รู้ว่าเจ็บที่นี่ตรงนี้เนี่ยที่พระพุทธเจ้าว่าเสวยเวทนาเป็นที่สุดแห่งชีวิตชีวิตะปริยันติกังเวทนังเวทยมีติปชานติเธอเสวยเวทนาเป็นที่สุดแห่งชีวิตก็ทราบชัดว่าเวทนานี้เป็นที่สุดแห่งชีวิตรู้ไหมกระทั่งที่สุดแห่งชีวิตในเวทนาอย่างนี้ต้องตายอย่างนี้ต้องไม่ตายจะรู้อีกด้วยเพราะนั้นคนมีสติที่ดูเวทนาจะรู้เลยว่าขณะนี้เราต้องตายจะรู้ด้วยว่าขณะนี้ไม่ตายจะต้องจบลงได้เพียงแค่กายจึงเรียกว่ากายสัพปริยันติกังเวทนังเวทยมีติปชานติตอนนี้ท่านเพ่งดูตัวผู้รู้ว่าเจ็บลึกๆท่านบอกว่าอันนี้ชีวิตจะต้องถึงที่สุดต้องตายหยุดร้องเอาหัวเข่ายืนมือกุมปลายหอกไว้กับด้ามหอกเลือดพุ่งกระฉูดปิดไว้เพ่งดูอย่างนี้ต้องตายก็เลยบอกว่าอุบาสกช่วยถอดหอกออกจากอาตมาทีไม่ใช่สัตว์นะไม่ใช่เก้งท่านไม่ผิดท่านไม่ได้จงใจฆ่าอาตมาถอดออกเถอะเร็วๆพวกนี้ก็มาถอดดึงไม่ออกเอาตีนยันสองมือดึงออกพอดึงออกปั๊บเลือดนี่พุ่งกระโฉดท่านก็ปิดของท่านเอาไว้เพราะว่าอุบาสกเราไม่เป็นเวรเป็นภัยแก่กันท่านไม่ได้ตั้งใจขอใบไม้มาสักมากสักกำมาปิดบาดแผลทีพวกนี้ก็ไม่รู้จะช่วยท่านอย่างไรก็ทำตามที่ท่านบอกปิดใบไม้มาเต็มกำมายื่นในท่านเข้ามาอุดปากแผลนี่อุดทางนี้แล้วก็เอาหัวเข่ายืนนิ่งเพ่งดูตัวผู้รู้ว่ามีอาการเจ็บเพ่งเข้าไปมันไม่เจ็บมันเจ็บอยู่แต่มันไม่เจ็บเพราะมันหลุดออกจากกันครับเพ่งก็รู้ว่านี่ตายแล้วเลือดออกมาก็อ่อนลงท่านก็นั่งลงไม่เอาหัวเข่ายืนนั่งลงตอนนี้จิตมันเห็นแต่ความตายเฉพาะหน้าความที่จะรักคนนู้นชังคนนี้จะโกรธจะโลภจะหลงมันไม่มีอีกแล้วมีแต่พร้อมที่จะปล่อยให้ชีวิตนี้ดับไปกิเลสที่จะเป็นห่วงชีวิตก็ไม่มีอีกแล้วเห็นอยู่แม้แต่เวทนานี้ก็ยังไม่มีทุกข์แต่มันว่างอยู่ด้วยความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดในที่สุดท่านเห็นว่าบัดนี้ก็จะถึงเวลาตายแน่นอนท่านก็พูดขึ้นมาว่าอนิจจาวัฏสังขาราอุปทวายะธรรมิโนอุปจิตวานิรุชันติเตสังโบปสโมโสโหบ้านนี้ก็ตายเลยเรียกว่ามาติกาบังสกุลตนเองเสร็จเรียบร้อยตายสบายมาก
พวกเราเป็นพระเป็นเจ้าอยู่ข้างหลังเยอะๆนี่นะฝึกเวลาตายไม่ต้องให้ใครมากุศลาธรรมมากุศลาธรรมกุศลาเองหลดไม่แล้วขันพุทธแดงหักมาลัดอนิจจาวัฏสังกลาบาทเดียวก็ไปเลยหลดเผาเลยได้บาทเนี่ยประสันสั่งไว้ดีๆอย่างนี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก่อนที่จะสิ้นใจนั้นแล้วก็ตรงอนิจจาตนเองอนิจจาวัฏสังขาราปทวะยธรรมิโนท่านพูดออกมาด้วยความเต็มใจที่สุดอุทานออกมาว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปชิตวานิรุชันติเตสั่งโบปสโมสุโขมีความเกิดขึ้นแล้วมีความดับไปเป็นธรรมดาการเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเสียได้ย่อมอยู่เป็นสุขท่านเป็นสุขช่วงนั้นไม่ใช่ตายพระอรหันต์ไม่ตายไม่อยู่ไม่ตายอยู่เหนือการอยู่เหนือการตายวิญญาณอันบริสุทธิ์ได้ดับตัวลงไปกับความบริสุทธิ์อันนั้นอเพธิกาโยร่างกายก็แตกสลายแล้วนิโรธสัญญาทั้งหลายก็ดับไปแล้วสังขารูปสมาสังขารทั้งหลายก็เข้าไปสงบระงับแล้วเวทนาปีติรหิงสุสัพพาเวทนาทั้งหลายก็เข้าไปเย็นลงแล้ววิญญาณังอัตถังขมากมาวิญญาณนั้นก็ถึงอัสดงคตไม่แอบอิงอาศัยอยู่ในโลกนี้อยู่ในโลกไหนถึงการสลายตัวลงไปแต่ถ้ามันยังมีกิเลสตัณหามันไม่อัสดงมันจะต้องไปแอบอิงอยู่กับตัณหากับทิฏฐิไปแอบอิงอยู่กับบุญอยู่กับบาปมันก็วินยูปะคังโหติปุญญานังอปุญยูปะคังโหติวิญญาณังก็ล่องลอยไปกับบุญกับบาปพวกเรานี่ขี้ไล่ท่ายเป้หลายก็ให้มันเบิดบาปซะให้มันเหลือแต่บุญเอาแล้วน้องสมควรแก่เวลาทีนี้โอ้ยจดหมายสมาหลายเถอะเนาะบาทนี่เนาะขอความเจริญงอกงามในศาสนาในธรรมวินัยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทินอันนี้ของศาสนาคริสต์มาจากมิตรสังใหญ่ต้องถอดแว่นตาก่อนผมคนหนึ่งว่าจันเดคนว่าผมได้ฟังท่านเล่าเรื่องเป่ามนเป่านิ้วเป่าไส้เลื่อนเป่านิ้วคือจะเป็นนิ้วไตนะผมคนหนึ่งโดนมาแล้วเป่าไส้เลื่อนอยู่ครึ่งเดือนไม่หายเพราะผมไม่คิดเชื่อแต่ก็หาทางเลือกไม่ได้ผมจึงยอมเป่าเพราะผมกลัวการผ่าตัดของแพทย์ผมจึงอดทรมานมาทุกมา9 ปีทำการทำงานอะไรก็ไม่สะดวกแต่บัดนี้หายแล้วผมจึงอยากจะสารภาพความเป็นจริงให้ท่านญาติธรรมฟังว่าเป็นกรรมหรือเป็นบาปหรือเป็นโดยบังเอิญอย่างไรที่ผมเป็นไส้เลื่อนเรื่องมีโยว่าธรรมดาปุถุชนทุกคนก็สร้างครอบครัวทำการงานการเกษตรทำไร่ทำนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูพิเศษไปหน่อยตอนหำหมูเป็นประจำวะก็เป็นตาญาติแต่พอไงผมตอนหำหมูไม่ต่ำกว่า100 ตัวพี่น้องทางภาคกลางทางภาคใต้บ้านเราโน่นคงจะไม่รู้จักหำหมูนะทับลูกกระโปงหมูอย่างนี้ก็แล้วกันนะเจาะเอาลูกกระโปงมันออกมาเขาเรียกว่าตอนให้เพื่อนบ้านด้วยตอนประมาณสักเป็น100 ตัวเลยวันหนึ่งผมมีอาการเจ็บที่กระโมมวัสเดแอบแอขาเป็นอย่างนอกกระโมมบาดเทเรียกว่าเจ็บตรงที่ท้องน้อยเจ็บตรงที่ท้องน้อยแล้วก็ที่ขาหนีบเมื่อวันที่23 พย 2527ผมก็เลยคำดูเห็นมันเอียงก็ตกใจต่อจากนั้นมาผมก็มีทุกข์ทำอะไรไม่สะดวกไปปรึกษาอนามัยประจำหมู่บ้านเขาบอกว่าเป็นไส้เลื่อนผมก็ได้นึกว่าบาปกูตามมาทันแล้วนั่นเห็นบอกว่าบาปนี้ว่าเมื่อตายจะวันบายเจ้าแล้วบาปกูตามมาทันแล้วต่อจากนั้นผมก็เลิกเลี้ยงหมูเลิกตอนหำหมูผมก็ได้แต่ลำพึงสิ่งที่เป็นอยู่ผมจึงพยายามจะละวางหาศึกษาธรรมะเข้ามาใส่ใจ9 ปีผมจึงตัดสินใจเข้าผ่าตัดเมื่อวันที่10 สิงหาคม 36นี้ผ่าตัดมา10 วันก็หายเป็นปกติก่อนหน้านั้นผมติดตามฟังธรรมะของท่านอาจารย์ทางวิทยุมาเรื่อยๆแต่ไม่มีโอกาสที่จะเห็นท่านอาจารย์จนถึงวันที่10 กุมภา36ผมจึงได้มากราบอาจารย์ที่อำเภอวารินชำราบบ้านพ่อใหญ่หานหัวดอน
ผมภาวนาว่าถ้าผมหายจากการผ่าตัดจะไปร่วมทอดกฐินกับชมรมแสงทองแสงธรรมให้ได้ในวันที่6 พฤศจิกายนก็ได้มาจริงๆตามปรารถนาขอให้อาจารย์อธิบายเรื่องวิบากกรรมให้ฟังสักนิดเพื่อเป็นคติบ้างเป็นอย่างไรพ่อใหญ่บาดนี่มันเอาขึ้นแล้วพอคาหนีมันดีขึ้นกันนอกดีนอกมันเจ้าได้เห็นคนว่าดีนอกเรื่องกรรมนี้เราหลีกอื่นใดพอหลีกได้บอกพ้นกฎกรรมจะว่ากรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตามทำมากทำน้อยถ้าหากเราทำชั่วมากๆเอางี้ก็แล้วกันผู้ใดระลึกได้ว่าตนเองทำชั่วมากๆเดี๋ยวนี้ยังไม่สายมันมีทางอันหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านสอนการให้ผลของกรรมเหมือนเกลือในภาชนะน้ำน้อยและน้ำมากถ้าน้ำน้อยๆใส่เกลือไปช้อนหนึ่งแก้วหนึ่งน้ำจะเค็มมากเพราะรสกรดแห่งเกลืออันนั้นแต่ถ้าหากว่าน้ำที่อยู่ในเกลือในแก้วหนึ่งนั้นกับช้อนหนึ่งมันเค็มถ้าเอาเกลือช้อนหนึ่งไปใส่ลงไปในโอ่งใหญ่ๆแล้วใส่น้ำลงไปจนเต็มน้ำนั้นก็จะไม่เค็มที่น้ำไม่เค็มนั้นไม่ใช่เกลือไม่เค็มเกลือก็ยังคงเค็มอยู่เหมือนเกลือแต่มันไม่เค็มในน้ำเพราะว่าน้ำมากกว่าเกลือพระพุทธเจ้าท่านตรัสในโลนะสูตรเหมือนภาชนะน้ำน้อยน้ำมากกับเกลือที่ใส่เข้าไปในอัตราที่เท่ากันคนที่ทำชั่วมามากทำชั่วเท่ากับปั้นทำดีมันสักเท่ากับบุ้งไงเอาดีนั่นไปละลายชั่วให้มันเจือจางหลังจากนั้นท่านก็เปรียบเทียบเหมือนคนยากไร้เข็นใจไปลักเป็ดลักไก่เขาลักงัวเขาสักตัวหนึ่งเขาจับคนยากจนเข็นใจนั้นได้ย่อมเอาเข้าคุกเข้าตารางโบยตีประหัตประหารตามโทษแต่เศรษฐีคนหนึ่งไปลักควายตัวหนึ่งเขาจะติดคุกไหมเขาไม่ติดคุกเพราะเขามีเงินเยอะเขาก็เอาเงินไปจ้างค่าปรับค่าไหมเราทั้งหลายมาวันนี้แหละหาเงินเยอะๆคือหาบุญเพื่อไถ่บาปไถ่กรรมถ้าเขาจะลงโทษดีได้ในตอนหำเขามาตั้ง100 หำแล้วยังจำเป็นใส่เลือดตัวหนึ่งเจ้ามีบุญหลายตัวแต่มันจางๆสำนั่นเรื่องการให้บาปให้กรรมยิ่งเรามาปฏิบัติธรรมเนี่ยเขามาทวงเลยถ้ากรรมมากจะมาทวงให้จบกันตรงนี้ถ้ากรรมน้อยก็เบาไปเลยเพราะเราแผ่ให้ทุกวันเบาไปอาตมานี่ท่านนั่งอยู่ตรงนี้ท่านจะเห็นนี่นิ้วมือขาดเห็นไหมนี่ไม่มีนะนิ้วโป้มือนี่มันขาดในท้องนี่ม้ามขาดไปแล้วรถคว่ำที่เมืองอุบลม้ามขาดทำไมจึงขาดอาตมาก็ไม่ได้นึกว่ามันเป็นไรมีแต่น้อยใจว่าเราทำดีมาทำไมจะเป็นอย่างนี้วันนั้นไปทำบุญที่เมืองอุบลไปสร้างกุฏิหลังหนึ่งซึ่งแต่ก่อนไม่เคยทำบุญใหญ่ๆอย่างนี้สร้างกุฏิให้แก่สาขาหนึ่งของวัดหนองประพงหลังจากนั้นก็ขึ้นรถเข้ากรุงเทพยังไม่ถึงไหนรถคว่ำคนตายเยอะเลยวันนั้นตัวอาตมาในคิ้วเขาเนี่ยแหกอย่างนี้ยันนี่ม้ามแตกเหล็กมันเสียเข้าตรงนี้ต้องตัดม้ามทิ้งเหล่านี้มีแต่บาดแต่แผลมือขาดไปหมดเป็นอย่างไรน้อยใจแต่เราไม่ได้นึกเลยว่าเราเป็นบาปเป็นกรรมอะไรพอมาบวชแล้วเนี่ยวันหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ใต้กอไผ่เนี่ยจิตมันสงบลงไปก็นั่งหลับแล้วก็ฝันเห็นควายตัวหนึ่งเอาฝันก็แล้วกันไผก็ฝันเป็นขึ้นกันนี่แหละฝันเห็นควายตัวหนึ่งหางก้อมหางเห็นพอว่าออกมามันว่าแล้วกันเด้อเฮาเด้อมันว่าเสร็จกันแล้วนะมันว่าอย่างเงี้ยแล้วมันก็หายไปแหมดีใจมากเลยดีใจมากจนน้ำตาไหลออกมาจากสมาธิทั้งที่นั่งหลับตื่นขึ้นมาเลยมาเขาน้ำตาไหลสำนึกว่ามันกับเรานี่ใช้หนี้กันแล้วก็ตรวจน้ำอุทิศส่วนกุศลที่บวชที่ประพฤติธรรมมาขอให้ได้รับบุญกุศลด้วยกันเยอะๆให้ได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาอย่าได้เป็นสัตว์เดรัจฉานอีกเลยจำได้ทันทีเนี่ยอาตมานี่แต่ก่อนเป็นคนหนุ่มมีควายอยู่2 ตัวควายตนเองเป็นตัวผู้ชนแต่กันฟิตแต่กันบ่เฮ็ดยังขาดย่ำใดส้นแต่กันค่อยเจ้าของเฮ็ดจังใดบาดนี่ขาดกลางคืนชนกันกลางคืนโว้ยจะมาอุกอังสังกัญญาเด้มันของเจ้าของเบิดทั้ง2 ตัวบาด
ในที่สุดวันหนึ่งข้าวกำลังสุกเต็มทุ่งเลยคานแล้วชนกันควีดกันเหยียบข้าวโอ้เละหมดเลยดึงไม่ออกทำไงไม่ออกโมโหไปเอาฟางมัดมาไฟจุดลนเข้าไปในท้องมันตูท้องมันโอ้ยมันไหม้ตรงที่นี่ตรงที่เราตัดม้ามทิ้งเนี่ยโอ้ยมันห่อนบานเนี่ยออกไว้บ่คานแลนบานเนี่ยคักบ่คอยสันสมน้ำมึงแน่ไว้สันหลังจากนั้นปรากฏว่าไฟที่เราจุดเข้าไปเนี่ยจนหางมันขาดมันเปื่อยแล้วมันก็ขาดท้องมันก็บาดเป็นแผลหมดเลยไม่กินหญ้ามาเป็น20 วันนอนไต่เต็มเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ยบาดมาอุอังสังขยาไปบอกน้ำมันปลาไม่สูงจากภาษาเพิ่นลาเอ้ยเจ้ามากินหญ้า3 ใบกับหยอดว่าซั่นไปหาแนวแซ่บๆมามันกินมันเสยเลยมันไม่กินมันเฉยมันก็ไม่ถ่ายสวนเอาสบู่ใส่ในแขนนี่ล้วงเข้าไปในก้นมันสวนอยากให้มันหายไปเอาหนอนออกเอาน้ำผึ้งมาทาแมงวันมันไม่ชอบน้ำผึ้งมาทากันแมงวันโอ้ยมันไม่กินหญ้ามันกินแต่น้ำ20 กว่าวันมันค่อยๆมากินหญ้าบ้างก็ดีใจหลังจากนั้นมันก็ดีวันดีคืนหางมันก็คลอดเข้าก็ขาดแล้วก็เป็นควายพิการท้องมันลายหมดไฟไหม้เป็นแผลจากนั้นมามันนานกี่ปีจำไม่ได้จนไปถึงไหนพอตนเองมีอุบัติเหตุนิ้วมือขาดไปคิ้วนี่เวอะเลยเนี่ยไหมนี่อย่างนี้ยันนี่เอาไปกินก่อนที่มันจะเป็นอย่างนี้ก่อนที่จะเอาไฟลนมันนั่นนึกให้มันชนกันชนะรู้แล้วรู้รอดไปเลยเอามันจริงๆจังๆซะเถอะเว้ยขาดเวลาใดชนเอาออกยากเอามันชนะกันไปเลยทีเดียวไปตัดเขามันตัดหมดทั้ง2 ตัวมันจึงไม่เจ็บมากทีนี้ตัวหนึ่งเขามันยาวหน่อยพอตัดแล้วมันสั้นพอดีถูกคิ้วพอไปชนเวลาใดฟิตุลิไซตะคิ้วตัวนั้นคิ้วเวอะเลยไปตัวยันเหพอมันเอาเรานี่พอดีกันเป๊ะเลยคิ้วแหวกเลยจังนี่ยันนี่เย็บเต็มเหยียดเลยจังนี่ยันนี่นิ้วมือมันมาเอาไปแทนหางมันท้องมันมาเอาไปแทนไฟเผาท้องมันมาไม่มีอะไรเผาพอมาเห็นโพมันในความฝันที่นั่งอยู่นะครึ่งหลับครึ่งตื่นฝันคล้ายๆข่าวมันพูดเป็นด้วยแล้วกันเลยเด้อเฮาเด้อบาทนี่มันว่าโอ้ปานนี่ยังสวดดีที่นี่ตั้ง100 หำตอนหำมูมาเอาเท่านั้นนึงคันบ่เอาหำเจ้าอีกจัก10 หำนี่เฮ็ดจังได๋นี่ระวังให้ดีๆมาทำบุญครั้งนี้อุทิศส่วนกุศลให้มันเยอะๆที่นั่งอยู่ข้างหลังหลวงปู่ของอาตมาเนี่ยอยู่ดีๆอ้าปากไม่ขึ้นไปหาหมอบอกไม่มีสาเหตุจะว่าเป็นอัมพาตก็ไม่มีปกติหมดเขาก็จัดยาให้ถามหมอว่าจะดีไหมไม่รู้เขาบอกดีก็ได้ไม่ดีก็ได้เพราะไม่รู้จักสาเหตุอ้าปากไม่ขึ้นได้ปั้นเขาไปแปะยืนเข้าไปกินเขาไปได้ปั้นไปแปะยัดเข้าไปนี่ฉีดยาก็แล้วรักษาก็แล้วยังไงก็แล้วตั้งครึ่งเดือนโอ้ยทรมานที่นี่หลวงปู่สิงห์ท่านว่าบ่แม่นบาปบ่ว่าซั่นไปเฮ็ดหยังให้เขาคิดได้บ่ว่าซั่นจำได้เลยคันเฮ็ดหยังให้เขาก็ไปหยาดน้ำอุทิศส่วนบุญให้เขาซะเขามาเอาไปไถไปถึงกระโพดมันก็กัดตรวจไปมันก็กัดกินมันเขียวๆเฮ้กินคู่มือมันไถกูสิแล้วมันก็เหียนเบิดได้เขาโพดผู้เฒ่าก็ฉลาดที่บัดนี่ไปเอาเชือกมาสอดเข้าตรงตะพายในเขามัดปากไว้ในนั้นบัดนี่อ้ายมึงกินโลดบัดนี่ว่าซั่นไถไปเห็นกระโพดก็ดมท้วนกินบ่ได้มันอ้าปากบ่ได้ไปพวกก็ดมทุกคนก็หัวนอนมึงคักบ่เพิ่นว่าสมน้ำหน้ามึงบาดนี่เพิ่นว่ากินก็คักว่าซั่นมันก็สมน้ำหน้ามันอยู่มันตักขึ้นมาใน15 มื้อบ่ได้บาดนี่มันบ่ได้แก่นี่เพราะฉะนั้นระวังให้ดีถ้ามันมาเอาก็ให้เขาสาหลีกอื่นใดหลีกได้บ่พ้นกฎกรรมเอาเลยเนาะพ่อใหญ่หำโอ้มันสิตอบไว้บ่มันหลายกระดกกระเดียดให้น้องปาดนี่ปาดโอ้มันก็คักคนเด้อปานนี่ก็ต้องเอาแว่นตาออกอีกขอเรียนถามเรื่องการฟังเทศหรือการฟังธรรมวันนี้มองเห็นคนสวมหมวกคงตั้งแต่เช้าฟังธรรมเอาผ้าโพกศีรษะฟังธรรมบางคนนอนฟังไม่บาปหรือนิมนต์อธิบายให้ฟังด้วยครับจากผู้หวังดีใฝ่ในธรรมโอ้ยเป็นแต่สิได้บุญแท้ละเฮ้ย
ผู้ใดใส่หมวกฟังเทศฟังธรรมนอนฟังดีๆพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่เป็นการเคารพธรรมแม้แต่การให้ทานก็ต้องถอดหมวกถอดรองเท้าสักกัจจังโสตโพติฟังด้วยความเคารพพระท่านก็ไม่ให้แสดงถ้าคนโพกศีรษะไม่ให้แสดงคนถืออาวุธคนอะไรไม่ให้แสดงธรรมเพราะกลัวเขาจะบาปด้วยเขาไม่เคารพธรรมท่านอาจจะลืมก็ได้ไม่มีความจงใจเพราะว่ามาประพฤติปฏิบัติคนเรามันมากคนบางทีก็นึกไม่ถึงเพื่อนก็ไม่บอกถ้าเพื่อนบอกก็คงจะถอดอันนี้ก็น่าให้อภัยกันวันหลังเราก็อย่าทำฝึกให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมต่อไปมีลูกไม่ได้ดังตัวมีผัวไม่ได้ดังใจมีลูกมีเต้าก็บกพร่องทำอันตรายบอกไม่ได้ใช้ไม่ฟังบอกไม่หย่าว่าไม่เลิกมันจะบาปจะกรรมทีนี้สำหรับผู้ที่นอนฟัง มันก็มีนะในสมัยพุทธเจ้าก็มีสมัยนี้ก็มีคนไม่เหมือนกันท่ามกลางความหมายมากหลากหลายแตกต่างคนว่าง่ายคนว่ายากคนละเอียดคนหยาบก็มีเราก็ต้องสงสารก็ต้องให้อภัยกันบางคนอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยนอนฟังเอาบุญบ้างก็ได้ทำความเข้าใจแต่ถ้าไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็อย่าพยายามนอนฟังมันจะบาปในสมัยพุทธเจ้าท่านแสดงธรรมอยู่มีคนนั่งฟังด้วยกันเยอะๆนะบางคนนั่งไม่นั่งเฉยๆเขียนดินเราก็ฟังอยู่แล้วหักเขียนงอกแง่งเอาใหม่ขี้ดินเหรียญคือผู้บ่าวกับผู้สาวคนนั่งคุยกันนั่งคุยผู้บ่าวกัดแขวกัดข้างกัดผ่ากัดแท้เขียนงอกแง่ขี้ดินมุนในป่ายอันนี้บ่ได้คุยกับไฝไม่ได้คุยกับใครแต่นั่งฟังธรรมขีดดินแต่หมอหนึ่งนั่งฟังธรรมแงนหน้าบนฟ้ายากเราฟังบ่ฟังแต่หมอหนึ่งว่าได้นำโอเดสาปะกวะโตหาวงาบงามเขาหลอดมาเนี่ยว่าได้เพิ่นย้ายเอาแล้วปะนี่งอกคนงอกพี่จนจบแล้วก็ฟังคือกันแต่บางพวกก็ตั้งใจฟังพระภิกษุก็ไปถามพุทธเจ้าว่าทำไมคนเหล่านี้จึงไม่เหมือนกันบางคนก็นั่งสับประงกสับประงากหลับเลยไม่สนใจเลยพระพุทธเจ้าว่าอย่าไปว่าเขาเลยให้อภัยเขาเถิดสงสารเขาก็อยากดีแต่เธอรู้ไหมเขาเคยเกิดเป็นนกเขามาแล้ว500 ชาติถ้าเฮานี่นกเขาหลายยังมือเสาจะมาจักกี่ศาสตร์นกเขาทั้งเหลืองๆนี่ก็มีเดี๋ยวนี้ก็มีอยู่โง่นี่ดูกันมีนกเขาขาวก็มีแต่บางคนขีดดินขีดไปขีดมางอกแงกบ่อยู่เป็นสุขจักเถื่อมูนั่งอยู่แล้วก็ไปอยู่แล้วเห็นงอกเฮ็ดแงกพระพุทธเจ้าว่าโอ้ยเราเป็นขี่ไก่เดือน500 ศาสตร์แล้วอยู่ซื่อๆเป็นบอกว่าสั่นวาสนาเก่านิสัยเดิมแล้วมาว่าสั่นผู้ละคนกันฟังเทศเอาอย่างงอกแง่งอกมีเบิดบ่ได้สำรวมไปอย่างเลยอย่างนี้ก็มีก็ต้องให้อภัยกันเมตตาปาณีสงสารกันช่วยเหลือกันทีนี้บางคนนั่งฟังเทศตาเบอมองไปโน่นไปนี่ไม่อยู่เป็นสุขพระพุทธเจ้าว่าบุคคลเหล่านั้นเขาเคยเป็นหมอดูโหราศาสตร์ดาราศาสตร์มาแล้ว500 ชาติมาแล้วมีตัวหมอดูน้ำมันนี่ก็ได้เพราะเห็นนั้นที่นอนอยู่ถ้าหากไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็พยายามลุกมาไม่ใช่เราอยากนอนนะความจริงเขาก็ไม่อยากนอนกิเลสตัณหาพยามารมันเข้าไปแทรกไปซึมมันเข้าทางไหนมันก็เอาทางนั้นแทรกแซงผู้ใดได้มันก็เอาคนนั้นคนพวกเราที่มาอยู่ด้วยกันต้องเมตตาปราณีกันชั่วก็ดีโน่นอนฟังก็ดีโน่ใส่หมวกฟังก็ดีโน่ไปสิถ้ามองกันอย่างนี้ก็อยู่ด้วยกันได้วันหนึ่งข้างหน้าอาจจะพยายามฝึกตนเป็นคนดีขึ้นมาได้เอาจดหมายต่อไปโอ้ยมาหลายชนบานก็เอาไว้เป็นหนีอีกซะเนาะบาทนี้เนาะหลายเนี่ยเนาะขออีกฉบับหนึ่งกับผมขอถามข้อข้องใจในอารมณ์กรรมฐานที่ติดมานานแล้วสภาวะที่ว่างนี่จะมีสภาพเปลี่ยนแปลงหรือไม่ลายมือสวยหรือว่าอยู่ในสภาวะเดิมคือว่างอยู่ชั่วขณะเมื่อมีสัญญาอัตตาก็มีเหมือนเดิมเวทนาก็มีเหมือนเดิมก็ให้อาจารย์อธิบายเพื่ออนุเคราะห์อันหนึ่งว่างแต่เห็นลมหายใจและจะอยู่อย่างนี้นานไหมบางครั้งนั่งสมาธิกายนิ่งแต่จิตยังวิ่งไม่ยอมหยุดไม่ทราบว่าเพราะอะไร
3 เวลานอนจิตที่จะไปสู่ความหลับผมรู้อยู่ว่าจะฝันจะดึงกลับมาก็ไม่กลับบางครั้งดึงกลับมาได้ชั่วครู่ก็กลับไปสู่ความฝันอย่างเดิมผมเป็นมา2 ปีแล้วมาถามบางสำนักท่านก็บอกให้ดูไปเรื่อยๆอย่าขาดสติผมก็ทำแต่ยังไม่หายขอกราบอาจารย์ช่วยบอกทางทำให้ถูกต้องตามสัมมาปฏิบัติด้วยขอนมัสการพระอาจารย์ฟินาถะสภาวะที่ว่างนี้มีอยู่วันหนึ่งก็มีคนธรรมดาก็มีอยู่แต่ไม่ได้ดูมันก็เลยไม่รู้ไม่เห็นยังมีถ้อยคำที่เราสวดว่ายะถาวิมุตตังจิตตังปัจเจเวคติพิจารณาตามจิตที่หลุดพ้นถ้ามันว่างแล้วมันก็หลุดพ้นไปในขณะหนึ่งมันก็กลับคืนมามันเป็นอยู่อย่างนั้นพระพุทธเจ้ามักจะเรียกลักษณะเช่นนี้ว่าสมยายิกะสมยายิกะนิพพานอยู่ชั่วสมัยชั่วขณะคณิกะนิพพานมันก็เป็นได้ทีนี้บางทีมันเป็นความว่างเพราะสมาธิเมื่อเราดูไปจิตมันสงบมันไม่โหยหิวหาอารมณ์ใดๆมันก็ว่างในขณะที่มันว่างเนี่ยมันไม่เป็นสุขและมันก็ไม่เป็นทุกข์มันอยู่ในระหว่างกลางๆเรียกว่าอทุกขะมัทุกขะตรงนี้ดูยากถ้าจะบอกว่าอทุกขังมัทุกขังสันตังอัตถักขินังอนิจจโตพึงเห็นความไม่สุขไม่ทุกข์ตรงนี้เหมือนว่างๆนี้ว่ามันเป็นของละเอียดนั้นไม่เที่ยงตามเห็นความไม่เที่ยงของมันในนี้ก็บอกอยู่แล้วว่าสักพักหนึ่งมันก็เปลี่ยนไปนั่นคือความไม่เที่ยงก็ให้เห็นความไม่เที่ยงอยู่ในความว่างแล้วมันจะเปลี่ยนไปก็จะมีสัญญามีอัตตาเหมือนเดิมก็ดูอย่างนี้ก็จะเห็นความไม่เที่ยงเมื่อเห็นความไม่เที่ยงมากๆจิตใจก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงไปตามๆกันก็จะเกิดความไม่สนใจในสิ่งใดเพราะทุกสิ่งมันไม่เที่ยงก็จะเกิดอนิมิตตะขึ้นมาไม่สนใจอันนั้นก็ไม่เที่ยงอันนี้ก็ไม่เที่ยงแม้แต่จิตของเราเคยว่างๆก็เปลี่ยนไปนี่คือลักษณะแก้ไขให้เห็นความว่างนั้นมันจะมีความไม่เที่ยงอยู่ในนั้นเพราะว่างอันนี้ไม่ใช่ว่างแบบที่ท่านพูดถึงว่าสุญญโตโลโกอเวคสุขมันเป็นว่างของสมาธิสมถะมันจะต้องเปลี่ยนแปลงไปมันเป็นอทุกขมสุขเวทนาทีนี้เมื่อเห็นลมหายใจอยู่อย่างนี้ว่างแต่เห็นลมหายใจและจะอยู่อย่างนี้นานไหมเป็นธรรมดาอันเดียวกันดังที่กล่าวมาแล้วมันเป็นชั่วขณะเราก็ดูพอมันเปลี่ยนไปก็รู้ว่ามันเปลี่ยนไปมันไม่เที่ยงบางครั้งนั่งสมาธิกายนิ่งแต่จิตก็วิ่งไม่ชอบหยุดไม่ทราบว่าเพราะอะไรเป็นธรรมดาของจิตไม่ใช่คนตายมันจะวิ่งไปไหนก็ช่างหัวมันเรารับรู้รับทราบเดี๋ยวมันก็กลับคืนมามันเป็นธรรมดาเหมือนหูไม่หนวกได้ยินหมดทั้งเสียงตาไม่บอดไม่ดูก็เห็นขอให้ลืมไว้จิตของคนในเมื่อยังไม่เข้าไปสู่อัปปนาสมาธิอยู่ภายนอกนี่มันก็ธรรมดาเพราะเหตุนั้นลักษณะทั้งหมดดังกล่าวมานี้กายมันนิ่งได้จิตยังวิ่งแล้วก็ตั้งสติให้เป็นเรดาร์คอยรู้จักการเคลื่อนไหวของมันธรรมดาเวลานอนจิตไปสู่ความฝันพอรู้อยู่ว่ามันฝันดึงกลับมาก็ไม่กลับบางครั้งก็ดึงกลับมาได้ชั่วครู่กลับไปสู่ความฝันอย่างเดิมเป็นมา2 ปีแล้วอันนี้มันเรามีสติไม่พอบางทีมีสติพอสัมปชัญญะไม่พอทีนี้วิธีแก้อันนี้อย่าให้จิตเข้าไปภายในแล้วก็อย่าให้มันล่องลอยไปภายนอกระวังอยู่ตรงกลางๆเขาเรียกว่าพหิทาจัสสะวิญญาณังอัจฉตังอสันติทังอย่าให้จิตนี่วิ่งออกไปภายนอกแล้วก็อย่าให้จิตนี่เข้าไปสงบอยู่ภายในให้อยู่ระหว่างกลางๆรับรู้รับทราบถ้าปล่อยปั๊บมันเข้าไปข้างในพอเข้าไปข้างในขันชั้นในก็ปรุงก็ทำงานกันต่ออีกพอออกมาข้างนอกก็ฟุ้งไปกับขันภายนอกเองเพราะนั้นท่านให้อยู่ตรงกลางจึงบอกว่าพหิทาจัสสะวิญญาณังไม่ให้มันออกไปภายนอกพหิทาภายนอกกับความรับรู้ภายนอกอัจฉตังอสันติตังไม่ให้จิตตั้งมั่นอยู่ภายในหลังจากนั้นมันจะไม่สะดุ้งเพราะความไม่ยึดมั่นทั้งภายนอกทั้งภายในระวังอยู่กลางๆส่วนมากมันลิบก็ไปภายในมันก็ไปฝันต่ออย่างนี้ระวังให้ดีนะค่อยๆไปจับดูคืนนี้เอาผ่านไปโอ้คือลายเทเลวัตนี่เวลาของเราเกือบจะได้ทุ่มครึ่งแล้วนะขออีกสักปัญหาหนึ่งปัญหานี้ร้องทุกข์พระอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงได้ยินพระ
ที่มาวัดองค์หนึ่งไปเที่ยวพูดคุยกับแม่ชีแม่ขาวเอาอีกแล้วสาธุขออนุโมทนาความห่วงใยต่อพระศาสนาระวังให้ดีนะพระองค์ไหนเราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นพยายามช่วยกันรักษาพระศาสนาในยุคสุดท้ายว่าเงินค่ารถกลับวัดบาทเดียวก็ไม่มีแต่จะไม่เดินกลับวัดชอบสบายจะหาวิธีเองแล้วท่านก็สร้างสิ่งที่ภิกษุที่มุ่งปฏิบัติภาวนาไม่พึงกระทำซึ่งท่านที่เป็นเจ้าตัวทบทวนพฤติกรรมตนเองได้ไม่มีการสำรวมกายวาจาในเพศตนจึงเป็นห่วงเห็นใจพระภิกษุท่านที่ขาดปัจจัยจริงอยากให้ท่านได้ค่ารถกลับเหมือนกันแต่ตัวเองก็มีเงินมาจำกัดถ้ากลับไปบ้านก็พอจะมีมาถวายได้บ้างพระอาจารย์โปรดกรุณาแนะนำในเรื่องดังกล่าวด้วยไม่รู้ว่าพระองค์ใดไม่มีเงินกราบขอบพระคุณ หลายคนอยู่ด้วยกันก็มีหลายแบบนะตรงไหนมีคนดีๆก็มีคนที่ไม่ดีปนเปกันไปบนบันไดสวรรค์ก็มีนรกอยู่ข้างๆเพราะเหตุนั้นดังที่กล่าวมาแล้วก็เป็นภาพที่น่าเป็นห่วงขอให้พวกเราได้ช่วยกันระวังรักษาถ้าไม่มีค่ารถจริงๆนี่มันก็น่าจะพออนุเคราะห์กันได้อย่าได้ไปเที่ยวออกปากขอกับญาติโยมพระภิกษุออกปากขอสิ่งของกับคฤหัสถ์กับคฤหัสถ์ผู้ไม่ใช่ญาติตนเองไม่ใช่ปวารณาจะเดือดร้อนต้องอาบัตินะมันผิดผมอยู่ที่นี่ผมก็ไม่ออกปากขอใครการที่ไปเที่ยวเดินบิณฑบาตนั้นเป็นการขอด้วยการแสดงกายให้เห็นไม่ได้ไปยืนเรียกโบกเวกมาเด้อมาใส่บาตรให้คอยเด้อบ่ว่าจังเถอะเพราะพระพุทธเจ้าท่านห้ามไม่ให้ขอนอกจากญาติตนเองพี่น้องและก็ผู้ปวารณาอาตมาในนี่ไม่มีใครปวารณานอกจากโยมสมนึกคนเดียวแล้วก็ญาติที่อยู่ในบ้านนี้พอจะใช้ได้ก็ใช้นอกนั้นมันจึงลำบากจะออกไปข้างนอกทีบางทีรออยู่ตั้ง7 วันกว่าจะมีรถใครมาพอที่จะใช้ได้เขาเคยปวารณาว่าอย่างนี้ก็ใช้ได้เพราะนั้นระวังพวกเราช่วยกันรักษาถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมกันจริงๆเทวดาจะคอยดูแลรักษาจะดลบันดาลผู้มีสัมมาทิฏฐิช่วยเหลืออย่าลืมว่าถ้าเรามาอยู่ในที่อย่างนี้มีแต่ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมนี่พวกเทวดาสัมมาทิฏฐิเขามาคอยกราบคอยไหว้คอยดูคอยแลภาพอันนี้เป็นภาพที่เทวดาจะต้องกราบไหว้ถ้าผู้ใดทำไม่ดีทำไม่งามจะมีพิษมีภัยมีโทษทันตาเห็นจะถูกลงโทษสั่งสอนในนิพเพนี้เคยมีปรากฏการณ์บ่อยๆพระที่ทำตัวไม่ดีถูกตบ เวลากลางคืนถูกฉีกอกให้ดูบางคนนี่เลือดทะลักออกปากออกจมูกก็เป็นได้เพราะนั้นถ้าท่านทำไม่ดีไม่งามในสภาพอย่างนี้ท่านอาจจะมีอันเป็นไปต่างๆนานาซึ่งพวกเทวดาสัมมาทิฏฐิเขาไม่อยากเห็นสภาพเช่นนี้เขาก็ช่วยกันรักษาศาสนาซึ่งเราก็พูดกันอยู่ทุกวันเย็นๆมาอากาสธาจะภูมิมาธาเทวานาคามหิตติกาปุญญังโนอนุโมทันตุจิรังละคันตุสาสนังอากาสธาจะภูมิมาธาแปลว่าขอให้เทวดาพญานาคบนอากาศและภาคพื้นแผ่นดินผู้มีฤทธิ์มหิทธิกาปุญญังโนอนุโมทันตุจงมาอนุโมทนาส่วนบุญของเราทั้งหลายที่กระทำอยู่ในขณะนี้จิรังลักขันตุศาสนังจงช่วยรักษาศาสนานี้ให้อยู่ยั่งยืนยงตลอดไปเราเรียกอยู่ทุกวันเย็นๆที่เราสวดนั่นอย่าลืมสวดเสียเย็นๆก็สวดกันบ้างหนังสือเราก็มีเทวดาที่มีฤทธิ์พญานาคที่มีฤทธิ์เทวดาที่มองไม่เห็นพญานาคที่มองไม่เห็นเอาที่มองเห็นก็ได้นั่งสำราญนี่ก็เป็นเทวดาหิริโอตปสัมปันนาสมาหิตาสันโตสปุริสาโลเกเทวาธรรมาธิพุจเรผู้ใดมีความอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปมีจิตสงบระงับแล้วเว้นจากอกุศลกรรมบทผู้นั้นเป็นสัตตบุรุษเป็นเทวดาทั้งหมดนี่เทวดานั่งนี่เทวดาเอานาคเวลาคนจะไปบวชทำไมเขาจึงเรียกคนนั้นว่านาคทั้งหมดนี่ก็เป็นนาคได้อาคุงปาปะกัมมังนะกโรตีตินาโคบุคคลใดเว้นเสียจากกรรมอันเป็นบาปบุคคลนั้นชื่อว่านาคในนี้มีแต่คนเว้นบาปหมดแล้วนาค
วันก่อนเงินหายได้5,000 กว่าบาทขนาดโยมนะ5,000 กว่าบาทได้เงินหายเขาเป็นนาคเขาเว้นบาปเขาเป็นเทวดาเขาอายชั่วถือเงินมาอาจารย์ครับไม่รู้เงินใครเนี่ย5,000 กว่าบาทคนนั้นจนเดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่นู่นคนบนภูเขาเดี๋ยวนี้ก็อยู่คอยทำอาหารให้เราฉันเรากินทั้งวันทั้งคืนแกไม่ได้หลับได้นอนนี่อาจารย์ครับ5,240 บาทไม่รู้เงินใครป่านนี้เจ้าของคงเป็นทุกข์ท่านอาจารย์ไปเที่ยวประกาศให้เขาเทนั่นแหละคือนาคอาคุงปาปะกัมมังนกโรติตินาโคบุคคลใดเว้นเสียจากกรรมชั่วกรรมบาปบุคคลนั้นชื่อว่านาคบุคคลใดอายชั่วกลัวบาปเว้นจากอกุศลกรรมบทจิตใจสงบระงับเป็นสัตตบุรุษเป็นเทวดาสปุริสาโลเกเทวาธรรมาเทวุจเรเป็นเทวดาในโลกเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายเป็นทั้งนาคเป็นทั้งเทวดาที่มองเห็นนอกจากนั้นที่มองไม่เห็นก็อาจจะเป็นได้อย่าพากันทำเลยช่วยกันรักษาศาสนาเพียงค่ารถถ้าไม่มีน่าจะพูดกันได้รู้เรื่องส่งอนุเคราะห์กันได้ถ้าเราทำอย่างนั้นมันไม่ดีไม่งามนะขออภัยเราก็เมตตาปาณีกันต่อไปที่เป็นมาแล้วก็ตินนวัฏฐารกะตินนวัฏฐารกะสงบระงับโดยการกบหญ้ากบดินเอาดินกบเอาหญ้าเอาฟางกบเสียเลิกระลึกนึกถึงมันเอาผ่านไปโอ้ยคือหลายเท่านอกบ้านนี่เอาเลยเนาะเอาไว้มื้ออื่นมันเด็กแล้วพอใหญ่ไม่ใหญ่ปวดหลังปวดเอวพากันแผ่เมตตาเอิ่นหาเทวดาเด้อมาซอยรักษาศาสนาสิเป็นหนีไว้มื้ออื่นเคิงกลางจึงสิตอบลายโพดวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยนะขอความเจริญในธรรมวินัยแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงงอกงามไพบูลย์สู่จิตสู่ใจของท่านทั้งหลายได้เป็นธรรมภาคีบุคคลผู้มีส่วนได้รู้ได้เห็นได้ประจักษ์แจ้งอริยสัจธรรมอันจะนำเราออกเสียจากกองทุกข์ในวัฏสงสารนี้โดยทั่วกันตามกำลังแห่งบุญญาบารมีสติปัญญาของตนโดยพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าสัตว์ทั้งหลายจะพ้นทุกข์โดยการอ้อนวอนกราบไหว้ในโลกนี้ก็คงจะไม่มีใครทุกข์ยากลำบากมีข้อกรรมเพราะใครก็อ้อนวอนเป็นคนโง่ที่ไหนเขาก็อ้อนวอนเป็นพระพุทธเจ้าบอกว่าเราเป็นเพียงผู้บอกทางให้ความภาคเพียรพยายามให้ถึงสิ่งนั้นเป็นเรื่องของพวกเราทั้งหลายที่พึงจะกระทำเองโอวาทธรรมพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ